มงั้นก็คำถามที่ผ่านมาหายไปแล้วครับถ้าเกิดใครฟังอยู่ก็พิมพ์มาใหม่แล้วกันนะครับอยากเก่งต้องทำยังไงบ้างก็ต้องพยายามศึกษาเยอะๆนะครับศึกษาแล้วก็คิดต่อเนื่องพยายามสร้างคำถามสร้างชุดคำถามที่มันเหมาะสมแล้วก็คิดเรื่อยๆพยายามหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับถ้าเราไปถามคนอื่นเรื่อยๆมันก็ทำให้เราไม่ได้คิดนะครับเอ่อ นอนตอนเย็น4โมงถึง6โมงแล้วพอจะนอนกลางคืนก็นอนไม่หลับทั้งที่ไม่ได้นอนมาทั้งวันเลยเครียดมากต่อไปก็อย่าทำแบบนั้นครับเพราะว่านั่นแหละครับคือเหตุผลที่คุณนอนไม่หลับนะเวลาคนเรามันง่วงมากๆเนี่ยมันจะมีสิ่งมีสารตัวหนึ่งชื่อว่า Adenosine Diphosphate หรือ ADP นะครับเยอะมากในร่างกายเราแล้วเวลาเรานอนเนี่ยสารตัวนี้มันจะลดลงถ้ามีสารเยอะๆมันจะทำให้ง่วง แต่ถ้าเกิดคุณไปนอนก่อนเนี่ยมันจะลดปริมาณสารตัวนี้ลงเวลากลางคืนคุณก็จะไม่ง่วงนะนอนไม่หลับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับขอบคุณกุหลาบจากคุณจิราวัฒน์นะครับแล้วก็คุณสุมาลีส่งยันมาให้83ผืนเอาไปทำอะไรเนี่ยแปะเต็มบ้านไปหมดแล้วนะไม่รู้ว่าเป็นยันกันอะไรด้วยนะครับ NAD กินแล้วค่าตับขึ้นด้วยก็อย่าไปกินสิครับเนาะทำไมหนูอยู่ใกล้ปากไม่ตรงกับใจยิ่งอยู่ด้วยยิ่งไม่เข้าใจเขาล่ะ ถ้าอยู่ด้วยแล้วไม่เข้าใจเขาก็ไม่ต้องอยู่ด้วยครับนะถ้าเกิดว่าเราอยู่กับเขาแล้วรู้สึกว่าเราอยู่แล้วมันไม่มีความสุขเนี่ยเราก็ไม่ต้องอยู่กับเขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับค่า LDL อยู่ที่24ค่า33ตอนนี้34ค่าขึ้นมา76เลยไม่ต้องทำอะไรครับนั้นโอเคอยู่แล้วนะครับตุ่มน้ำเล็กๆคันที่นิ้วมือพวกนี้ก็เป็นจากต่อมเหงื่อที่มันมีปัญหาได้นะครับก็ต้องไปรักษาด้วยนะครับ NAD กินแล้วไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งจริงไหมครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น theoretical concern ก็คือเป็นความกังวลทางทฤษฎีมันมีความเกี่ยวข้องกันได้ในทางทฤษฎีก็คือ NAD เนี่ยมันเป็นตัวที่ไปเพิ่มพลังงานแล้วเซลล์ที่ใช้พลังงานเยอะๆเนี่ยคือมะเร็งนะครับแล้วก็เราเลยมีความกังวลว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย NAD มันอาจจะไปทำให้มะเร็งมันโตเร็วขึ้นแพร่กระจายได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้มะเร็งมันไม่ยอมตายสักทีนะครับดังนั้นในปัจจุบันเนี้ยข้อกังวลเนี่ยยังไม่ได้รับการพิสูจน์แบบ100%แต่ว่าการใช้ NAD ก็ไม่ได้มีประโยชน์แบบ100%เหมือนกันดังนั้นถ้าคุณไม่มีประโยชน์ที่แบบมีได้รับการพิสูจน์จริงๆแล้วเนี่ยคุณไปใช้ในอะไรคนพวกที่มันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้เนี่ยก็น่าจะระวังให้ดีเหมือนกันนะครับถ้าเป็นผมก็จะไม่ทำนะ อีกอย่างหนึ่ง NAD เนี่ยไม่ควรกินนะครับไม่ควรกินเพราะว่ามันดูดซึมไม่ได้ถ้าจะกินก็ต้องกินพวก NR หรือ NMN เท่านั้นผมเคยเห็นอาหารเสริมที่หลายๆยี่ห้อบอกว่าเป็น NAD+ นะฮะถ้าเราไปดูแล้วมันเป็น NAD จริงๆเนี่ยบอกเลยคุณโดนหลอกแล้วแหละ100%เพราะมันดูดซึมไม่ได้โมเลกุลมันใหญ่เกินไปเกินกว่าที่คุณจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ครับมันถึงต้องมีการฉีด NAD เข้าไปในร่างกายไงมันกินเข้าไปไม่ได้ถ้าจะกินก็ต้องกิน NR หรือ NMN เท่านั้นนะฮะมันถึงจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้นะครับอืม คุณบ๊ายบายผมตอบคุณไปแล้วในไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับแสดงว่าคุณแอบหลับอะดินะวิตามินบีน้ำมันปลาวิตามินชะลอประสาทตาเสื่อมต้องไปตรวจค่าตับไตไหมไม่ต้องตรวจครับมันไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะอันนั้นเนี่ยก็ต้องไปฟังคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับเรื่องจอประสาทตาเสื่อมเพราะว่ามันจะสามารถป้องกันได้เฉพาะในกรณีที่มันเป็นระยะบางระยะเท่านั้นนะครับเออถ้าเกิดว่าไม่เป็นเลยกินเข้าไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับดังนั้นต้องไป ดูในนั้นแล้วก็อาหารเสริมไม่ใช่ไอ้พวกนั้นด้วยมันจะเป็นตัวที่เราเรียกว่า AREDS นะครับ AREDS2 นะครับจำอาการคนไข้ในช่องได้หมดลืมบ้างเปล่าก็เปล่าลืมครับคนไหนที่ถามอะไรซ้ำๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมก็จะรู้นะมันก็มีบางคนที่คำถามที่ถามมาดูฟังแล้วน่าเข้าท่าเหมือนกันส่วนบางคนที่คำถามมันฟังไม่เข้าท่าเลยแต่ละอันเนี่ยพูดอะไรมาแล้วแปลกๆผมก็จะเตือนเลยเพราะว่าคนพวกเนี้ยหลายทีนะเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าเขาพูดในสิ่งที่มันแปลกนะครับแล้วเวลาที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครเตือนเขาแล้วเขาไม่รู้ว่าตัวเองเขาแปลกเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้คนอื่นไม่ชอบหน้าเขาแล้วอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าทำไมตัวเอง ไปไหนก็มีแต่คนรังเกียจเขาทำไมเขาอยู่ที่ไหนก็รู้สึก fit in ไม่ได้เลยนะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของเราเนี่ยไปที่ไหนมันก็เจอแต่เรื่องนะครับก็เลยต้องเตือนให้เขารู้ตัวเสียหน่อยนะครับ
ออกกำลังกายที่คอนโดประมาณนั้นแหละครับอืม BP วัดแสนสองข้างมีความแตกต่างกันในอย่างมีนัยสำคัญไหมครับไม่ควรแตกต่างกันเยอะครับถ้ามันแตกต่างกันมากก็แปลว่าคุณต้องมีปัญหาที่หลอดเลือดอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับนะไม่ควรกินยาความดันตอนเย็นเพราะอะไรเพราะว่าตอนเย็นความดันของคุณมันจะลดลงเวลาที่คุณนอนอยู่แล้วนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยความดันมันจะสูงนะครับถ้าเกิดคุณกินตอนเย็นแล้วกลางวันมันจะเอาอะไรคุมอะใช่ไหมแล้วปัญหามันจะเกิดตอนความดันมันสูงครับไม่ได้เกิดตอนความดันปกตินะครับ ระหว่าง Metoclopramide กับ Ondansetron ฉีดตัวไหนปลอดภัยมากกว่ากันเหมือนกันนั่นแหละครับนะแต่ละอันก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ Metoclopramide มันจะมีปัญหาเรื่อง EPS เยอะกว่านะครับ Extrapyramidal Symptom เช่นอาการเกร็งนะครับอาการเกร็งขึ้นมาอาการเคลื่อนไหวผิดปกติพวกเนี้ยจะเจอ Metoclopramide เยอะกว่านะ Ondansetron ก็ต้องระวังเรื่องของ QT prolongation แล้วก็ท้องผูกนะครับ Ondansetron ถ้าคุณใช้ไปเยอะบางคนขี้ไม่ออกเลยนะก็ต้องระวังตรงนี้นะ ขอบคุณคุณศรีศักดีนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเอาลูกโป่งไปถือแล้วฮะอืมยกหนักมาทำให้รู้สึกเจ็บหลังส่วนล่างและปั้นเอวด้านหลังหาหมอหมอบอกไม่เป็นรองกระดูกหมอนรองกระดูกปลอดภัยก็ดีแล้วนะฮะให้เน้นยืดแต่2 อาทิตย์ก็ยังไม่หายกลับไปหาหมอเข้าใหม่ด้วยนะครับควรกลับไปหาหมอเข้าใหม่แล้วไม่ต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมครับมันเป็นแค่กล้ามเนื้อนี่แหละนะถ้าแน่ใจว่าตรวจกับหมอกระดูกแล้วกระดูกสันหลังมันปกติดีตัวหมอนรองกระดูกสันหลังไม่มีปัญหานะครับก็เป็นที่กล้ามเนื้อนั่นแหละนะครับเราก็ต้องอย่าเพิ่งไปใช้งานมันตอนที่เรากำลังปวดอยู่นะครับผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้อายุ17ตอนนี้25แฟนบอกบางครั้งรู้สึกปวดทรวงอกอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับกังวลเรื่องมะเร็งเต้านมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกันเลยเหมือนกันถ้ากังวลเรื่องมะเร็งเต้านมเนี่ยให้แฟนไปตรวจอัลตราซาวด์มะเร็งเต้านมเลยนะครับเพราะว่าตรวจแมมโมแกรมเนี่ยอายุ17เนี่ยมันไม่เห็นอะไรนะฮะ จริงๆก็ไม่ตรวจหน้าอกก็ได้ว่ามันมีก้อนมีเนื้ออะไรอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าไอ้ต่อมน้ำเหลืองที่ผ่าไปเนี่ยมันเป็นโรคอะไรกันแน่มันถึงโตขึ้นมานะครับสงสัยว่ามีอาการอ่อนล้าเรื้อรังควรไปพบหมออะไรครับหมออายุรกรรมครับอืมได้ Levocetirizine 5มิลลิกรัมโรงพยาบาลให้กินหลังอาหารเช้าเคยกินตัวนี้ตอนเย็นไม่ทราบว่ากินมีผลต่างกันหรือเปล่าไม่มีผลต่างกันครับกินตอนไหนต่อได้ก็ได้ครับ กิน Prostcar มีผลทำให้ความต้องการทางเพศลดลงไหมครับความต้องการเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันหายไปเนี่ยอาจจะเป็นบางคนอาจจะนกเขามันไม่ขันอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นได้นะหรือบางคนก็แทนที่จะหลั่งออกมาข้างนอกมันก็หลั่งย้อนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะก็เกิดแบบนั้นขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับวิตามินสำหรับผู้สูงอายุผู้หญิงควรทานอะไรครับไม่มีอะไรต้องทานครับควรจะต้องกินอาหารให้มันสมดุลก่อนแล้วก็ไปตรวจดูว่าขาดวิตามินตัวไหนให้กินตัวนั้นเสริมเข้าไปนะครับ ถ้าติดเชื้อในลำไส้แล้วต่อไปมันจะพัฒนาไปเป็นอะไรไหมครับไม่ได้พัฒนาไปเป็นอะไรถ้าเกิดคุณรักษามันนะครับแต่ถ้าไม่รักษามันก็อาจจะทำให้คุณเสียชีวิตได้จากการติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะครับแพ้แสงเจ็บตาแต่หมอฮะแต่หมอด้านการอักเสบบอกผลปกติก็ดีแล้วจ่ายเพนิซิลลินมาอันนี้ก็ไม่ปกติแล้วสินะตอนกินนี้กิน Imuran กรณีของคุณมาโทนออนไลน์กลับไปหาคุณหมอเลยครับเพราะนี่แปลว่าไม่ปกตินะครับน่าจะมีการอักเสบของตาด้านในอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะยาที่คุณกินคือยากดภูมิที่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันมันแปลว่าคุณต้องมีการอักเสบอะไรสักอย่างคุณต้องสอบถามคุณหมอที่รักษาว่าคุณเป็นโรคภาษาทางการแพทย์ชื่อว่าอะไรนะครับแต่ยาคุณต้องกินครับไม่กินไม่ได้นะฮะ Bell Palsy กายภาพบำบัดนวดกระตุ้นไฟนวดช่วยได้ไหมครับนวดไม่ช่วยครับกระตุ้นไฟช่วยได้ครับกายภาพบำบัดพอช่วยได้ครับอยากให้ทำเรื่อง Narcissist เพิ่มเติมคนไทยรู้เรื่องนี้น้อยมากเคยทำไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปนั้นใหม่อีกรอบหนึ่งทำ Narcissistic Personality Disorder ไปเดือนเนี้ยฮะทำไปเรียบร้อยแล้วให้กลับไปฟังด้วยครับนะถ้าอะไรที่ผมทำแล้วเนี่ยผมจะไม่ทำซ้ำนะขี้เกียจนะครับเพราะว่าถ้าทำซ้ำก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละ
หมอบอกว่าวิตามินดีไม่ควรกินเกิน 4,000 ต่อวันแต่เห็นหลายคนบอกว่างานวิจัยใหม่ๆบอกกิน 5,000 หรือ 10,000 ได้ครับก็กินตามนั้นแล้วกันนะครับแล้วแต่เลยนะครับสิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือคุณไปตรวจด้วยว่าวิตามินดีของคุณไม่เกินนะเช่นคุณอยากจะกิน 50,000 ต่อวันเลยก็ได้แต่ก็ให้แน่ใจด้วยว่าคุณกินขนาดนั้นเนี่ยวิตามินดีในร่างกายของคุณมันไม่สูงเกินไปเกินกว่าที่มันจะทำให้เกิดปัญหาได้ดังนั้นคุณก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับว่าคุณอยากจะกินอะไรถ้าคุณอยากจะกินหมื่นตามสบายเลยนะครับแต่ต้องไปตรวจถ้าคุณบอกว่า เฮ้ยเขาบอกว่ากิน10,000ไม่เห็นเป็นไรงั้นกิน10,000ไปเรื่อยๆแล้วกันไม่ต้องไปตรวจหรอกไอ้อย่างเงี้ยที่มีปัญหานะครับแล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องถามผมนะครับมันแก้ไม่ได้คุณก็ต้องทนความทุกข์ทรมานเอาแล้วกันว่ามันเกิดขึ้นมาเฮ้ยทำไมฉันถึงเป็นนิ่วในไตนิ่วไม่หายไปไหนเลยทำไมฉันถึงปวดกระดูกทำไมถึงเป็นอันนั้นอันนี้คือแล้วแก้ยังไงแก้ไม่ได้ครับคุณต้องหยุดวิตามินดีแล้วรอให้มันหายเองซึ่งบางคนก็อาจใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือน หรือนานกว่านั้นก็ได้กว่ามันจะหายนะครับดังนั้นถ้าเป็นขึ้นมาแล้วแต่แล้วกันนะครับนะขอบคุณคุณจุฑารัตน์นะครับที่สนับสนุนค่าเบอร์เกอร์มานะครับเอาลูกโป่งไปถือเป็น Texas Excavator มาตั้งแต่เกิดซึ่งเคยใช้อุปกรณ์รักษาโดยอุปกรณ์จะกดทับกระดูกบนที่นูนฮะ Texas Excavator มันบุ๋มไม่ใช่นูนไม่ใช่เหรอคำถามคืออยากทราบว่ากระดูกมนุษย์จะแข็งแรงเต็มที่เมื่อตอนอายุกี่ปีตอนคุณอายุประมาณ20เนี่ยกระดูกมันเต็มที่แล้วครับมันไม่แข็งไปกว่านั้นแล้วล่ะครับนะ ภูมิแพ้อากาศทำให้เหนื่อยง่ายได้หรือเปล่าเหนื่อยง่ายได้ครับมันจะทำให้จมูกมันตันนะครับถ้าเกิดว่าควบคุมได้คุณไม่ควรจะเหนื่อยเลยนะครับถ้ามันอาการยังกำเริบอยู่ก็จะเหนื่อยได้นะว่ายน้ำก็สามารถที่จะทำได้นะครับ Eosinophil 12ต้องกินยาถ่ายพยาธิไหมครับไม่ต้องกินครับคุณต้องไปรู้ก่อนว่าทำไมมันถึง12แล้ว12มันถือว่าน้อยมากนะต้องไปดู Absolute Neutrophil นะครับถ้า Absolute Eosinophil ของคุณเกิน300เนี่ยแปลว่าเฮ้ยมันเริ่มสูงแล้วแต่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ตอบอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะต้องไปดูว่ามันเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะสูงหลอกก็ได้นะครับอืม แล้ว eosinophil สูงมันก็มีหลายสาเหตุเช่นคุณติดเชื้อราคุณเป็นภูมิแพ้บางอย่างนะครับคุณมีเจอแมลงสาบอะไรเงี้ยนะแล้วก็บางคนก็เป็นจากโรคเลือดบางอย่างที่ก็ทำให้เป็นแบบนั้นได้นะครับอืมนอน7-8ชั่วโมงแล้วยังง่วงไปตรวจการนอนหลับเป็นปกติเพราะอะไรสอบถามหมอที่เขาตรวจเลยครับว่าของคุณเป็นเพราะอะไรคุณมีโรคไทรอยด์ต่ำหรือเปล่าคุณมีโรคเครียดเป็นวิตกกังวลคุณมีซึมเศร้าอะไรอยู่พวกนี้หรือเปล่าถ้ามีรักษาเสีย นะครับถ้าเกิดว่าลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ถ้าเกิดเรามีคำถามเราเครียดทุกๆครั้งที่เราคุยกับใครสักคนหนึ่งนะหรือว่าบางทีเราแบบเจออะไรเราก็กังวลไปหมดว่าจะอย่างงู้นอย่างงี้ดีหรือเปล่าอะไรเราไม่มั่นใจในตัวเองพวกเนี้ยต้องไปเจอหมอจิตแพทย์แล้วแหละนะเพราะว่าถ้ารักษาพวกนั้นบางทีไอ้เนี่ยก็หายนะครับอืมแต่ถ้าเกิดไปตรวจการนอนหลับปกตินี่คือต้องปกติแน่ๆที่โรงพยาบาลนะไม่ใช่เอาไปตรวจที่บ้านนะถ้าตรวจที่บ้านปกติเนี่ยคือให้กลับไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยเพราะว่ามันไม่แม่นเท่าการตรวจที่โรงพยาบาลแน่นอนนะครับอืม หรือบางทีถ้าเกิดตรวจไม่เจออะไรสิ่งที่เขาจะตรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือดูว่าเราเป็นโรค Narcolepsy หรือโรคลมหลับหรือเปล่านะครับโรค Narcolepsy เนี่ยมันจะทำให้เราง่วงมากแล้วก็บางวันเนี่ยอยู่ระหว่างวันเนี่ยอยู่ๆก็หลับไปเลยนะครับหรือว่าบางคนก็จะมีอาการที่เวลามีความสุขมากๆขำมากๆเนี่ยอยู่ๆแขนขามันป้อแป้ล้มลงไปกับพื้นเลยก็มีนะครับพวกเนี้ยก็จะเจออยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นก็ต้องไปรักษามันมีวิธีในการรักษานะครับ วิธีในการตรวจไอ้โรคพวกเนี้ยนะครับถ้าเกิดคุณไปตรวจกับหมอที่ดูแลเรื่องการนอนหลับที่เชี่ยวชาญจริงๆอะเขาจะบอกคุณได้เลยว่าคุณต้องทำอะไรต่อนะครับถ้าเป็นผมก็จะบอกว่าซักประวัติแล้วไม่เจออะไรอย่างอื่นโลหิตจางก็ไม่เป็นไทรอยด์ก็ปกติซึมเศร้าก็ไม่เจอแล้วนะครับวิตกกังวลอะไรก็ไม่มีนอนก็เต็มที่7-8ชั่วโมงนะครับกินอาหารก็สม่ำเสมอดีแต่ว่าตรวจผลนอนหลับแล้วมันปกติดีแต่คุณยังง่วงอยู่ผมก็จะให้คุณตรวจอีก2อย่างนัดมานอนเลยวันนั้นตรวจ sleep test อีกรอบหนึ่งนอนหลับอีกรอบหนึ่ง แล้วพอหลังจากตื่นมาแล้วผมจะให้ทำอีกอันหนึ่งชื่อ multi multiple sleep latency test นะครับก็คือให้คุณนอนแล้วก็วัดระยะเวลาตั้งแต่นอนจนหลับนะครับถ้าเกิดว่ามันมีตั้งแต่2ครั้งที่คุณแบบหลับปุ๊บนอนทันทีแล้วก็นอนเสร็จปุ๊บฝันทันทีอันเนี้ยคุณน่าจะเป็นโรค narcolepsy นะครับแล้วก็ต้องมียารักษาเฉพาะนะครับอืม หายใจไม่สุดปอดเกิดจากอะไรเยอะแยะเลยนะครับเช่นคุณเป็นโรคหอบหืดนะครับคุณเป็นโรคกรดไหลย้อนคุณเป็นโรควิตกกังวลนะครับคุณมีอาการกระแทกปอดคุณเคยมีการติดเชื้อในปอดนะฮะหรือมีเยื่อหุ้มปอดอักเสบนะก็ได้หลายอย่างนะหรือบางคน
ถ้าอ้วนมากเนี่ยหน้าท้องมันดันกระบังลมมันทำให้หายใจลำบากได้นะครับคนพวกเนี้ยตอนแรกเนี่ยมันจะไม่รู้สึกอะไรจนกระทั่งก้มตัวลงนะครับก้มปุ๊บเป็นปั๊บเลยทันทีไอ้นี่ก็ใช่แน่นอนนะครับเป็นจากหน้าท้องกดนะครับดังนั้นก็ตอบไม่ได้ชัดเจนว่าของคุณเป็นจากอะไรต้องไปลองตรวจดูนะครับ ข้อเข่าเสื่อมหมอให้ทานกลูโคซามินตลอดเป็นมีผลอะไรหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีต้อหินเนี่ยสามารถทานได้ตลอดครับแต่มันจะหายหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะครับรักษา pneumothorax จาก chest tube ขึ้นเครื่องบินจำเป็นต้องตรวจร่างกายไหมครับจำเป็นครับก็ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าคุณ pneumothorax เนี่ยหายมาแล้วอย่างน้อย2อาทิตย์แล้วก็ลักษณะของปอดเนี่ยไม่มีอะไรที่จะทำให้มันแตกซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับต้องตรวจตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับแล้วถามหมอที่เขาตรวจด้วยนะว่าเฮ้ยเราขึ้นเครื่องบินได้หรือเปล่าเพราะบางอย่างมันขึ้นได้บางอย่างขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับอืม เราจะรู้ได้ไงว่าที่เราเจ็บเสียวที่กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นต้องไปตรวจครับถ้ากล้ามเนื้อเจ็บที่กล้ามเนื้อมันต้องเจ็บบริเวณตัวของกล้ามเนื้อถ้าเจ็บบริเวณเส้นเอ็นมันจะเจ็บปลายของกล้ามเนื้อเพราะว่าเส้นเอ็นของเราเนี่ยตรงปลายสองข้างตรงกล้ามเนื้อของเราเนี่ยปลายสองข้างมันจะเป็นเส้นเอ็นนะครับถ้าเจ็บตรงกลางก็คือเจ็บกล้ามเนื้ออย่างเช่นไบเซปอย่างเงี้ยตรงกลางเนี่ยมันคือกล้ามเนื้อถ้าคุณบีบอย่างเงี้ยแล้วเจ็บกล้ามเนื้อเจ็บแต่เส้นเอ็นของไบเซปเนี่ยมันมีที่หนึ่งตรงปลายนะตรงแขนเนี่ยถ้ากดตรงนี้เจ็บก็เป็นเส้นเอ็น หรือมันก็ไปเชื่อมกับข้างบนถ้ากดตรงเส้นเอ็นตรงนี้เจ็บก็เป็นเส้นเอ็นนะนี่คือวิธีในการแยกแต่ถ้าเกิดคุณตรวจเองไม่เป็นไปให้หมอตรวจครับเขาจะบอกคุณได้เองนั่นแหละว่าใช่เส้นเอ็นหรือเป็นกล้ามเนื้อนะครับคุณชุติมาบอกว่าเอ็กซเรย์เจอก้อนในปอดส่องกล้องระยำสีไม่ติดไปตรวจค่ามะเร็งปอดได้13ค่ามะเร็งปอดนี่ค่าอะไรยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับคำแนะนำหรือความเห็นจากผมก็อันเนี้ยข้อมูลไม่ครบเลยนะครับถ้าเอ็กซเรย์เจอก้อนในปอดให้ทำซีทีก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ดูว่าก้อนมันใหญ่ขนาดไหน แล้วที่ตรวจออกมาเนี่ยตรวจเจอเจาะโดนก้อนหรือเปล่าถ้าเจาะโดนก้อนแน่ๆแล้วมันยังไม่ขึ้นให้เจาะอีกรอบหนึ่งนะครับโดยเฉพาะถ้าลักษณะทาง CT scan เนี่ยมันสงสัยว่าเป็นมะเร็งมากๆต้องซ้ำอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะถ้าคนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะเช่นมีมะเร็งในครอบครัวมีประวัติสูบบุหรี่ก้อนมันอยู่ข้างบนนะครับปอดด้านบนก้อนลักษณะเป็นแฉกๆเหมือนดาวนะครับพวกเนี้ยหรือว่ามีก้อนข้างๆอยู่หรือมีต่อมน้ำเหลืองโตไอ้อย่างเงี้ยต้องเข้าไปเจาะใหม่นะครับเพราะว่าถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากนะครับ งั้นอันเนี้ยข้อมูลยังไม่เพียงพอที่จะให้ผมตัดสินใจได้ว่าคุณต้องทำอะไรต่อนะแต่ถ้าให้เดาควรจะต้องเจาะซ้ำนะครับทำไมผ่าตัดรักษามะเร็งได้หลังผ่าตัดเอาส่วนอวัยวะที่เป็นมะเร็งออกไม่หมดก็จะกลับมาเป็นอีกเหรอครับก็ถ้ามันผ่าออกไม่หมดเนี่ยเชื้อมะเร็งที่มันยังอยู่มันก็สามารถโตไปได้เรื่อยๆมันก็กลับมาใหม่สิครับอันนี้ไม่แปลกใจอะไรนี่นะเป็น panic มีภาวะหัวใจเต้นเร็วจะเริ่มออกกำลังกายอย่างไรออกกำลังกายได้ปกติเลยครับไม่มีปัญหา panic เนี่ยก็ปรึกษาจิตแพทย์นะมันก็จะควบคุมอาการได้นะครับ เล่นเวตกี่ปีถึงจะตัวใหญ่เท่าผมไม่ต้องถึงปีหรอกครับน่าจะ3เดือนก็ตัวใหญ่เท่าผมแล้วถ้าเกิดคุณออกกำลังกายได้ถูกต้องแล้วก็กินได้ดีนะครับความดันสูงในเด็กน่าจะได้15-16ตอนนี้26แล้วหมอให้ยาบอกหาสาเหตุไม่เจอจำได้ว่ามีอัลตราซาวด์หัวใจไตมีเกล็ดปัสสาวะไปตรวจแล้วตอนนี้เน้นทานยาออกกำลังกายมีอะไรต้องตรวจเพิ่มเติมอีกไหมที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ภาษาทางการแพทย์ดังนั้นผมจะไม่รู้ว่าเขาตรวจอะไรไปบ้างนะครับปัสสาวะน่าจะตรวจหา Metanephrine Normetanephrine นะครับแล้วก็คงจะตรวจดู Cushing syndrome ดูพวกค่าคอร์ติซอลด้วยว่ามีปัญหาหรือเปล่าดูโพแทสเซียมด้วยแล้วก็ต้องดู Renin Angiotensin Aldosterone System ทั้งหมดนะครับซึ่งพวกนี้จะต้องมีการไปตรวจที่โรงพยาบาลอันนี้อาจจะต้องมีการให้น้ำเกลือแล้วก็ตรวจฮอร์โมนพวกนี้ซ้ำนะฮะแล้วก็อัลตราซาวด์ที่ไตเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าตรวจไม่ชัดเจนก็ต้องทำ MRI ที่ไตเพราะมันจะมีโรคอันหนึ่งชื่อว่า Fibromuscular Dysplasia ของหลอดเลือดที่ไตหรือ FMD นะครับพวกนี้ก็จะหลอดเลือดที่ไตมันจะเป็นแฉกหยิกหยักอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ความดันโลหิตสูงพวกนั้นวิธีการรักษาคือไปสเตนต์มันใส่สเตนต์ที่ไอตัวหลอดเลือดที่ไตก็จะหายนะฮะดังนั้นก็มีตั้งหลายโรคที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ได้อันเนี้ยวิธีในการวินิจฉัยโรคนี้นะให้ไปหาอาจารย์แพทย์ในโรงเรียนแพทย์นะครับเพราะต้องใช้คนที่เขาเชี่ยวชาญมากๆถึงจะสามารถตรวจเจอได้นะครับอยากเพิ่มน้ำหนักให้ไปฟังคลิปที่ผมบอกไปนะครับมีสอนไว้อยู่แล้วว่าต้องกินยังไงนะฮะเน้นการกินโปรตีนแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับเป็นแบบเวทเทรนนิงทอนซิลอักเสบทำไมบางคนต้องผ่าทอนซิลออกเพราะมันเป็นซ้ำอยู่เรื่อยๆครับ ออกกำลังกายหนักเหนื่อยทุกวันจำเป็นต้องกินอาหารเสริมช่วยด้วยไหมครับไม่จำเป็นครับกินอาหารธรรมดานี่แหละให้มันเพียงพอก็พอสาวส่งสัญญาณมือถืออยู่ตรงข้ามบ้านมีอันตรายสุขภาพไหมครับไม่มีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าถ้าเอามือถือวางไว้ข้างหัวมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะไม่มีปัญหาเลยนะฮะ
เสาสัญญาณก็ไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นด้วยนะครับเจอคนไข้ป่วยปลอมมาขอใบรับรองแพทย์เพื่อหยุดงานเยอะมากๆมีวิธีปฏิบัติหรือรับมือยังไงไม่ให้เกิดความสัมพันธ์ที่แย่กับคนไข้ อันนี้ผมว่าตอบยากเลยแหละเพราะว่าผมเองก็ไม่มีวิธีอะไรที่ผมสามารถบอกได้ผมก็อาจจะบอกไปว่าสิ่งที่เราตรวจเจอในวันเนี้ยมันคืออะไรแล้วมันน่าจะหยุดตามทางการแพทย์แค่ไหนนะครับถ้าเกิดคนไข้ยังมาด้วยอาการเดิมแล้วมันไม่หายเนี่ยผมก็ต้องส่งปรึกษาหมอเฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับอาการนั้นเพราะว่าผมคิดว่าโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาไอ้โรคที่คุณเป็นเนี่ยมันควรจะต้องหายดีได้แล้วมันไม่ควรจะเป็นซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณเป็นซ้ำจนกระทั่งต้องหยุดงานหลายวันเนี่ย ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันสบายใจแล้วมันน่าจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่ซึ่งผมอาจจะไม่เชี่ยวชาญพอที่จะตรวจคุณนะครับดังนั้นก็ต้องขอส่งคุณไปให้หมอที่เชี่ยวชาญมากกว่านี้ดูให้แน่ใจก่อนนะครับว่าไม่มีอะไรจริงๆแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นโรคทางด้านจิตใจซึ่งคุณอาจจะต้องพบจิตแพทย์เพื่อทางการวินิจฉัยอันเนี้ยก็จะเป็นผลประโยชน์กับคุณเองทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีโรคที่อันตรายแล้วก็เวลาไปทำงานเนี่ยทุกคนก็คงจะทราบเนาะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีใบรับรองแพทย์มาขอหยุดหลายวันแต่ถ้าเกิดว่าโรงที่ทำงานเขาเจอว่าคุณหยุดประจำเลยเนี่ยเขาก็อาจจะให้คุณออกก็ได้นะครับดังนั้นต่อให้คุณมีใบรับรองแพทย์ก็ไม่ได้การันตีว่าคนจะไม่โดนไล่ออกนั้นผมก็ต้องบอกไปเล่าๆตรงๆอย่างเงี้ยนะครับไม่มีวิธีอื่นที่ผมคิดออกนะถ้าอยากได้วิธีอื่นต้องลองปรึกษาจิตแพทย์ดูเขาอาจจะมีวิธีพูดที่ดีกว่าผมเนาะ เจ็บข้อเท้าเฉพาะด้านซ้ายแบบลงน้ำหนักไม่ได้เวลาตื่นนอนลุกตื่นก็จะหายเจ็บเป็นมาหลายวันแล้วยังไม่มีเวลาไปหาหมอเป็นเพราะอะไรเอ่อถ้ามันเป็นที่ข้อเท้าก็อาจจะเป็นตรงเส้นเอ็นก็ได้เพราะถ้าเป็นที่กระดูกไปเลยเนี่ยมันไม่ควรจะหายเจ็บเลยมันควรจะเป็นตลอดเวลานะครับดังนั้นก็ต้องลองไปดูอาจจะประคบอุ่นไปก่อนหรือว่าใช้ยาทาอะไรที่มันแก้ปวดไปตรงนั้นก็ได้นะครับ ค่า Red Blood Cell สูง MCH MCV ต่ำบวกกับฮีโมโกลบินไม่เกิน5แต่หมอไม่ได้ว่าอะไรทราบว่าแสดงว่าไม่ได้เป็นอะไรครับถ้าหมอไม่ว่าอะไรก็คือไม่เป็นอะไรไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ Hemovit ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไรนะครับควรกินต่อหรือเปล่ามันถ้าถามผมก็ไม่ควรกินเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วยซ้ำไปนะครับอืม ถ้าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจากการขาดธาตุเหล็กการกิน Hemovit ก็อาจจะช่วยได้แต่ถ้ามันไม่ใช่การขาดธาตุเหล็กก็ไม่ช่วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะคุณคิดไปเองหรือมันดีขึ้นเพราะว่าผลเลือดของคุณดีขึ้นดังนั้นวิธีที่จะแน่ใจก็คือกลับไปตรวจใหม่ดูซิว่าหลังจากคุณกิน Hemovit มาแล้วเนี่ยผลเลือดดีขึ้นหรือเปล่าถ้าดีขึ้นอาจจะเป็นการขาดธาตุเหล็กกินจมูกข้างในอักเสบเรื้อรังหาหมอดีแล้วครับให้ Budesonide ตอนนี้พ่นมา3-4เดือนแล้วน่าจะบวมอยู่หมอค่อยๆดีขึ้นพ่นนานแต่ว่ายามีสเตียรอยด์พ่นต่อเนื่องได้นานจริงไหม จริงครับยาสเตียรอยด์คุณพ่นได้ตลอดชีวิตไม่มีปัญหาอะไรเลยครับตอนบ่ายนอนหลับตื่นมาชีพจรเต้นเร็วแต่ไม่มากนับได้114แต่ใจเต้นแรงมากเลยมีอาการหายใจไม่ออกเหมือนคนหอบแต่พอลุกนั่งกลับดีขึ้นปกติไหมครับไม่ปกติครับคุณอาจจะมีกรดไหลย้อนหรือมีโรคหอบหืดอะไรซ่อนอยู่ทำให้เป็นแบบนั้นก็ได้เนาะ Handstand ทำแล้วดีต่อสุขภาพทำให้เลือดมาเลี้ยงหัวจริงไหมครับไม่จริงครับอันนั้นไม่ได้ดีต่อสุขภาพนะครับห้ามทำตอนอิ่มใช่ไหมครับใช่ครับไม่งั้นคุณก็สำลักได้นะอิ่มๆอาหารออกมาหมดนะ ระหว่างกลางหลังตรงกรามฮะอันนี้คืออะไรระหว่างกลางหลังหลงมาตรงกรามนิดหนึ่งมีก้อนตอบไม่ได้ครับไปตรวจสิครับนะเรียกว่าอะไรก็ไปตรวจเลยครับนะผมไม่รู้ที่ภาษาที่คุณเขียนมาผมยังงงเลยมันแปลว่าอะไรกลางหลังหลงมาตรงกรามนิดหนึ่งมีก้อนกลางหลังหลังหลงมาตรงกรามอยู่ตรงนี้กลางหลังกับกรามไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลยงงไม่รู้ก้อนมันอยู่ตรงไหนดังนั้นไปตรวจนะครับแล้วก็สอบถามหมอที่คุณตรวจดูนะครับในทางจริยธรรมระหว่าง do no harm กับประโยชน์สูงสุดของคนไข้สิ่งใดควรมาเป็นอันดับหนึ่ง do no harm ครับเสมอนะครับไม่ใช่ผลประโยชน์สูงสุดของคนไข้ครับ do no harm มาก่อนเลยแหละนะครับ เพราะมันจะมีคนไข้บางคนที่แบบหมอทำเลยยังไงก็อยากจะให้ทำอะแต่ว่าเรารู้ว่าอันนั้นคือ harm แน่ๆนะครับถ้า harm แน่ๆเราก็จะไม่ทำต่อให้คนไข้จะด่าเราก็จะไม่ทำอยู่ดีนะครับเล่นเวตต้องทำ bulk หรือเปล่ามันถึงจะทำให้กล้ามโตไวกว่าถ้าคุณอยากจะทำอย่างงั้นก็ได้ครับแต่ผมไม่เคยทำนะครับเป็นคนสูงแต่ผอมอายุ35 BMI 18อยากเพิ่มน้ำหนักไปฟังคลิปของผมครับเคยสอนไว้แล้วต้องทำยังไงนะครับทานเท่าไรก็ไม่อ้วนทานเยอะน้ำตาลก็ขึ้นผมก็สอนไว้หมดแล้วนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ
แม่ใกล้นัดฉีดโปรลีอีกไม่กี่วันมีอาการเหมือนปวดกระดูกเพราะว่ายาใกล้หมดแล้วอาจจะเพราะวิตามินดีเกินหรือเปล่าตอบไม่ได้ครับถ้ารู้ว่าวิตามินดีเกินหรือไม่เกินก็ต้องตรวจเลือดครับไม่สามารถเดาได้จากอาการเท่านั้นนะครับไม่ได้จัดมีตติงแล้วจัดงานอื่นแทนไหมครับไม่จัดครับโรคเบอร์เกอร์ปัจจุบันมีการรักษาไหมครับเบอร์เกอร์ดิซีสเหรอครับเบอร์เกอร์ดิซีสมันเป็นโรคหลอดเลือดพวกนี้ก็มีนะต้องถามหมอที่เขาดูแลเรื่องหลอดเลือดดูนะฮะ ช่วงแรกก่อนไลฟ์หลุดมาดูคำถามหายไปแล้วไม่ทราบว่าต้องถามใหม่ไหมครับถามใหม่ครับเพราะว่าถ้ามันเป็นคำถามที่ผมยังไม่ตอบก็ถามไว้แล้วกันนะครับเชื้อ H. pylori แตกต่อทางการกินอาหารครับผมเคยทำเรื่องคลิป H. pylori ไปแล้วนะครับให้ไปฟังดูคลิปนั้นนะฮะโรคไขมันรักษาหายไหมย่าหนูเป็นโรคไขมันอาจจะหายหรืออาจจะไม่หายก็ได้ครับแล้วแต่ว่าคุณคุมอาหารได้ดีแค่ไหนแล้วออกกำลังกายได้ดีแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าไขมันสูงแล้วยังกินมันเข้าไปเรื่อยๆโดยไม่ออกกำลังกายเลยอันนี้ก็บอกเลยครับว่าไม่มีทางหายคุณก็ต้องกินยาคุมมันไว้ตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณหยุดกินยาปุ๊บเดี๋ยวมันก็สูงกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับขอบคุณคุณ SKM นะครับที่สนับสนุนมานะเอาขนมไปกินด้วยให้ลูกโป่งไปถือเล่นนะกินอาหารไขมันดีจะช่วยลดไขมันเร็วไหมครับไม่ช่วยลดครับต้องออกกำลังกายเป็นหลักเลยนะฮะ Scoliosis ในวัยรุ่นกระดูกสันหลังหยุดเบี้ยวเมื่อร่างกายหยุดสูงแล้วไม่จำเป็นครับสูงขึ้นกว่านั้นก็เบี้ยวมากกว่านั้นได้ฮะควรใส่เบรสที่หลังต่อไปอีกสักระยะตอนนอนหรือเปล่าเนี่ยผมไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ต้องสอบถามหมอกระดูกดูนะครับหายหายใจไม่สุดเวลาใส่เบรสมีผลกระทบต่อปอดไหมครับมีครับมันก็ทำให้ปอดบางส่วนแฟบได้ดังนั้นก็ต้องปรึกษาคุณหมอที่เขาดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษนะฮะเวลานอนขากระตุกแบบอัตโนมัติไม่มีอะไรกระตุ้นแล้วเรียกภาวะนี้ว่า restless leg syndrome ผมเคยทำคลิปไปแล้วเมื่อ4 ปีก่อนนะครับให้กลับไปดูด้วยนะครับ มีวิธีในการรักษานะฮะติ่งเนื้องอก1.5เซนในถุงน้ำดีอันตรายไหมครับอันตรายครับถ้าเกิดว่าใหญ่กว่า1เซนต้องระวังไว้ว่ามันจะกลายไปเป็นมะเร็งได้นะฮะนั้นคุณต้องกลับไปปรึกษาหมอที่เขาตรวจเจอนะว่าต้องผ่าหรือยังนะฮะถ้าเป็นผมผ่านะมันเกิน1เซนผมไม่ไว้ใจมันแล้วอะวันนี้เจอคนที่หน้าตาคล้ายผมมากเจอที่ M Sphere ก็น่าจะเป็นผมนี่แหละครับเพราะว่าผมไปกินเบอร์เกอร์ชื่อ Thick Burger ที่ M Sphere ซึ่งมันเป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกประหลาดเราไม่เคยเจอแบบเบอร์เกอร์มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนนะก็เลยถามเขาว่ามันมีร้านหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มีร้านนี่เขามาเปิดบูธเฉยๆเพราะตัวร้านจริงๆเนี่ยมันจะเปิดสิ้นเดือนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่ยังไงนะครับถ้าใครไปกินนะผมแนะนำมันจะมีอันที่มันมีเบอร์เกอร์อยู่3อันอันที่เป็น Smash Burger อร่อยสุด ผมเลือกซื้อมาทั้ง3อันเลยมาลองกินดูมีอันที่เป็นหมูก็เป็นเนื้อแล้วอีกอันหนึ่ง Smash Burger มันเป็นเบอร์2มั้งอร่อยสุดเลยลองไปหาดูแล้วกันแพทย์บอกเป็น spontaneous pneumothorax มี pulmonary bleb ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าปัจจัยแข็งดีมาตลอดปัจจัยใดบ้างที่ทำให้เกิดภาวะนี้กรรมพันธุ์ครับคลิป narcissist สยองฝรั่งมีเยอะมากฟังเข้าใจแล้วรู้เลยคนในโซเชียลมีอาการเข้าข่ายหลายคนที่เจอมาเองเนาะ อายุ53ควรไปตรวจความหนาแน่นของมวลกล้ามเนื้อกระดูกไหมครับไม่จำเป็นครับยกเว้นถ้าคุณหมดประจำเดือนควรจะตรวจนะครับหลังให้เคมีบำบัดแล้วรู้สึกว่าเป็นหวัดใช้ยาหายนานหายยากขึ้นเกิดจากอะไรภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอลงจากการให้เคมีบำบัดนี่แหละครับมีวิธีทำให้สภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับมีครับคุณออกกำลังกายทุกวันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอกันกินอาหารให้สมดุลนะครับอย่าไปกินอะไรที่มันสุดโต่งไปอยู่กับธรรมชาติบ้างอย่าใช้สารเสพติดแล้วก็คบกับคนที่ควรคบนะครับอย่าเครียดก็ต้องไปเผาผ่านความเครียดออกให้เร็วที่สุดนะฮะ ความกลัวต้องกลัวถึงขั้นไหนถึงจะเข้าข่ายแบบโฟเบียก็จะเป็นความกลัวที่ไม่สมเหตุสมผลเลยเช่นคุณอาจจะมีอาการแพนิคขึ้นมาทำอะไรไม่ได้นะครับรู้สึกใจสั่นมือสั่นแขนขาอ่อนปัสสาวะอุจจาระราดเลยอย่างเงี้ยหรือเหมือนจะตายเลยอย่างเงี้ยอันนั้นคือโฟเบียนะครับแต่ถ้าเป็นแค่กลัวแล้วเฮ้ยมีงูวิ่งมาตัวหนึ่งเราวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โฟเบียนะนั่นเป็นปกติเนี่ยโรคท้องหลอกเกิดเป็นได้อย่างไร อืมอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเนาะแต่ว่ามันจะมีการที่เหมือนกับเราตั้งครรภ์น่ะแต่ว่ามันเป็นครรภ์ปลอมอะครรภ์ท้องลมอะแล้วสักพักหนึ่งมันก็หายไปเองแล้วเราก็จะเหมือนเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะนะพวกนี้น่าจะเป็นความผิดปกติของโครโมโซมของเด็กที่มันคลอดที่มันท้องขึ้นมาได้นะครับตอนนี้ผมจำรายละเอียดไม่ได้ต้องลองไปค้นดูอีกรอบหนึ่งนะครับพี่อัดตรวจ Sleep Test ยังไง มีหมอมาเฝ้าดูตอนคนไข้หลับหมอไม่มาเฝ้าครับจะมี Sleep Technician เป็นนักเทคนิค
เขาเป็นคนเฝ้านะครับกลางคืนอายุ38รักษาวัณโรคได้ยามา3เดือนกว่าแล้วสงสัยว่ารักษาจนหายแล้วต้องมีฉีดวัคซีนอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับปอดมันเสียมากแค่ไหนถ้ามันเสียมากก็จะแนะนำให้ฉีดวัคซีนปอดอักเสบเป็นพิเศษนะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนโควิดพวกนี้ก็ควรจะฉีดนะฟังเสียงปอดหมอบอกได้ไหมว่าเสียงอะไรบ้างสาเหตุตำแหน่งที่ได้ฟังบอกได้ถ้าเป็นหมอที่ละเอียดพอนะครับถ้าเป็นหมอที่ละเอียดไม่พอสักแต่ว่าฟังเหมือนแบบเนี่ยบอสหมอปลอมอะนะครับบอสหมอปลอมเนี่ยใส่สเตตยังกลับข้างเลยฟังแล้วคงไม่ได้ยินนะครับนะส่วนหมอทั่วไปบางทีเขาก็ฟังก็แยกไม่ออกเหมือนกันก็ต้องขึ้นกับว่าหมอที่เขาฟังเนี่ยเขาใส่ใจตั้งใจฟังจริงหรือเปล่านะครับแล้วถ้าฟังจริงเนี่ยได้ยินเสียงแล้วสามารถแปลได้หรือเปล่ามันก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้นะครับเบอร์เกอร์เป็นยังไงอร่อยมากเลยนะต้องลองไปกินดู ถ้าใครได้ไป M Sphere เนี่ยก็ลองไปกินดูแล้วกันเขาน่าจะมีบูธอยู่อีกไม่กี่วันน่ะคืออยู่ถึงวันจันทร์นี่เองมั้งผมว่าจะกลับไปอีกสักรอบหนึ่งเพื่อไปกินก่อนที่มันจะหายไปนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเปิดร้านจริงที่ไหนยังไงเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ต้องลองตามดูเพราะว่าคือตอนผมอยู่ที่อเมริกาเนี่ยผมจะชอบกินเบอร์เกอร์พอสมควรเลยแหละถ้าเจอร้านไหนที่เบอร์เกอร์แบบอร่อยๆที่มันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรไม่ใช่เป็นเบอร์เกอร์แฟรนไชส์อะ ผมจะแบบพยายามไปหามากินน่ะแล้วถ้ามันเจออันที่อร่อยเนี่ยมันจะสุดยอดมากเลยเนื้อมันดีแล้วก็ตัวตัวขนมปังของมันตัวบันมันจะป่องๆกลมๆอะนะครับบอกได้เลยว่าคุณภาพดีแน่นอนถ้ามันป่องกลมๆนะอย่างตอนที่ผมไปกินร้านแฟรนไชส์ทั้งหลายแหละมันจะฟี่ๆแบนๆน่ะไม่อร่อยนะครับแต่เมื่อไรผมเห็นป่องๆกลมๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้มันใช้ได้แล้วแล้วที่ผมเห็นอันแรกเลยตอนไปติ๊กเบอร์เกอร์คือมันป่องกลม เขาวางไว้ข้างหน้าเฮ้ยมันต้องมีอะไรมันต้องมีของดีมันไม่ใช่แบนๆอย่างที่เราเคยกินมันก็เลยลองดูปรากฏว่าอร่อยก็เลยซื้อ3อันกินเลยนะลูก7เดือนมีไข้ต่ำน้ำมูกใสหมอคลินิกให้ยาปฏิชีวนะมาต้องกิน5วันถามหมอว่าจำเป็นต้องให้ลูกกินยาฆ่าเชื้อเหรอหมอบอกว่าให้เพื่อตัดวงจรของโรคป้องกันเชื้อลงปอดจำเป็นต้องกินจริงๆใช่หรือไม่ครับถ้าถามผมนะคุณพูดมาอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่น่าจะต้องกินแต่คุณควรจะต้องสอบถามคุณหมอที่เขารักษาคุณว่าเฮ้ยมันจำเป็นขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นผมตัดสินใจแทนคุณหมอที่รักษาคุณไม่ได้นะครับผลค่า CA10 53 CA สูงขึ้นต่อเนื่องมา4เดือนและแสดงว่าโรคเริ่มดื้อยาแล้วใช่ไหมครับอาจจะเป็นเช่นนั้นครับผนังกั้นจมูกคดผ่าตัดมีความเสี่ยงอะไรบ้างเจ็บเลือดออกไม่ได้กลิ่นชั่วคราวมีการอักเสบติดเชื้อครับหลังผ่ากลับมาเป็นปกตินานไหมครับก็น่าจะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ตรวจ DNA เทสเจอ HPV 18ตรวจครั้งที่2เชื้อหายไปแล้ว low seal แบบนี้ผลมีโอกาสผิดพลาดได้ไหมครับไม่ผิดพลาดหรอกครับถ้าตรวจพวกนี้มันตรวจ PCR มีความไวสูงนะครับบางทีเชื้อมันออกมาหรือว่าเรากำจัดเชื้อไปให้แล้วหรือบางทีไอ้ส่วนที่เราตรวจเนี่ยมันอาจจะไม่มีเชื้ออยู่ก็ได้ให้ตรวจซ้ำอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะแน่ใจว่าเชื้อมันหายไปจริงหรือเปล่านะครับ รักษาวัณโรคหายเสร็จแล้วปอดจะมีกลับมาฟื้นฟูเหมือนปกติเลยไหมครับไม่ครับบางคนถ้าโดนทำลายไปเยอะเนี่ยไม่มีทางปกติอีกเลยตลอดชีวิตนะฮะส่วนบางทีถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้โดนทำลายไปเยอะก็จะกลับมาเกือบปกติได้แต่ว่าหลายๆครั้งที่รักษาเนี่ยมันจะเหลือรอยโรคเป็นรอยแผลเป็นอยู่ตรงนั้นซึ่งมันไม่หายไปไหนนะฮะงั้นวิธีในการฟื้นฟูปอดให้ไปฟังคลิปเรื่องของการกายภาพปอดผมเคยสอนไว้แล้วต้องทำยังไงบ้างสำหรับคนที่ปอดไม่ค่อยดีนะครับสอนไว้หมดเลยนะ ชาวต่างชาติเทกฮอร์โมนกันเพื่อความหนุ่มสาวเขาไม่ค่อยกลัวมะเร็งเหมือนบ้านเราใช่ไหมครับก็มีคนคิดแบบพวกนั้นเหมือนกันคนไทยก็มีคนคิดแบบนั้นนะครับคนต่างประเทศก็มีคนคิดแบบนั้นสำหรับผมไม่เห็นด้วยนะฮะผมจะเห็นด้วยกรณีก็คือคุณสามารถเข้าใจระบบฮอร์โมนทั้งหมดแล้วรู้ด้วยว่ามันเกิดข้อดีข้อเสียยังไงแล้วคุณดูแลตัวเองได้อย่างนั้นคุณจะทำอะไรทำไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้แล้วก็คุณไปให้หมอที่เขาเชี่ยวชาญเป็นคนตัดสินใจให้นะฮะขอบคุณคุณจิรวรรณนะส่งฟิงเกอร์ฮาร์ t มานะฮะ เพิ่งกินยาลดน้ำหนัก2เดือนลด20กิโลสุขภาพดีมากเป็นไปได้จริงเหรอครับมันก็อาจจะจริงได้นะอันตรายไหมครับอันตรายได้ครับแต่ดูสุขภาพดีไม่ได้แปลว่าข้างในจะสุขภาพดีบางคนจะแบบคุณไม่เคยเห็นเหรอคนที่หน้าตายิ้มแย้มมีความสุขข้างในก็เศร้าได้อะใช่ไหมครับดูเหมือนมีความสุขแต่ข้างในเศร้าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าดูเหมือนสุขภาพดีข้างในเละเทะก็มีนะครับบางคนดูเหมือนคนป่วยแต่ข้างในแข็งแรงก็มีดังนั้นเราดูคนที่ภายนอกไม่ได้นะครับ Don't judge the book by its cover นะครับอย่าไปตีค่าหนังสือโดยการแค่มองเพียงแค่ปกภายนอกนะฮะคุณกำลังตัดสินด้วยรูปลักษณ์ภายนอกอยู่นะครับดังนั้นกรุณาเอาคำพูดคำนี้มาใช้ได้กับทุกกรณีได้นะฮะ
เครียดแค่ไหนถึงจะควรไปพบจิตแพทย์เครียดจนกระทั่งมันมีผลต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของคุณครับนั่นแหละควรจะพบจิตแพทย์แล้ว Panic ออกกำลังกายหนักได้ครับไม่มีปัญหาอายุ50วัยทองลดน้ำหนัก IF อยากทำก็ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่เน้นก็คือตั้งลดปริมาณแคลอรีนะครับกินยาแก้แพ้กินแล้วจะติดนะครับอาจจะติดใจได้ครับถ้ามันอร่อยนะครับถ้าไม่อร่อยมันก็ไม่ค่อยติดมันขมๆก็บางคนไม่ชอบนะครับก็อย่าไปกินแล้วกันผมเล่นเวตด้วยไหมครับเล่นครับ ตั้งแต่หมอเป็นวัยรุ่นสู่การเป็นอาจารย์มีมุมมองแนวคิดอันไหนที่เพิ่งเข้ามาในตอนโตแล้วทำงานแล้วอยากจะบอกเล่าให้เด็กในวัย20ปีไหมครับไม่มีเลยครับคือความคิดของผมมันเป็นคล้ายๆแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วอะเออผมจะมีความคิดที่มันแปลกประหลาดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาแล้วก็อะไรที่คนอื่นเขารู้สึกไม่ค่อยคิดกันเราก็จะคิดเนาะเราก็รู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วที่เราคิดแบบนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปบอกวัย20ตัวเองได้ก็บอกว่า เองเก่งมากทำต่อไปดีแล้วที่ทำแบบนี้โตขึ้นมามันถึงได้คนแบบนี้ออกมาไงครับซึ่งผมพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นตอนนี้มากเลยก็แปลว่าตัวผมเองในวัย20หรือเด็กกว่านั้นเนี่ยสร้างทำให้ผมได้มีวันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองในอดีตมากๆนั่นแหละนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอนโดครับแบ็กกราวนด์ก็จะไม่น่าคุ้นเนาะแฟนอายุ43ไม่แน่ใจมีจุดเล็กๆอ่านมาเป็นกะขาวไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าปกติเรามีปัญหาอะไรไหมตอบไม่ได้ครับต้องไปให้หมอผิวหนังเขาดูสิครับว่ามันเป็นจุดอะไรกันแน่นะครับ ทานเบอร์เกอร์3ชิ้นเลยใช่ครับออกร้อนที่ฝ่ามือและฝ่าเท้าช่วงก่อนนอนเป็นอาการของโรคอะไรหรือเปล่าครับตอบไม่ได้เหมือนกันครับอันนี้ต้องไปตรวจดูนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับอาจจะปลายประสาทอักเสบจากอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เนาะแสบร้อนตรงท้องเวลาทานของเผ็ดเกิดจากอะไรได้บ้างครับก็ลำไส้อักเสบกระเพาะอักเสบก็ได้ครับหรือว่าคุณมีโรคกระเพาะอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ตลาดหุ้นอเมริกามีบริษัทชื่อ Transmedic ผมเคยตอบเรื่องนี้ไปแล้วครับ Transmedic กับ XVivo ตอบไปแล้วในไลฟ์วันก่อนก็ตอบเหมือนกันนะครับดังนั้นไม่อยากจะตอบซ้ำแล้วครับนะเพราะมันก็มีประโยชน์ในมุมมองของมันเหมือนกันแต่สำหรับหมอที่ใช้ในการปลูกถ่ายอวัยวะผมไม่รู้สึกว่าผมได้ใช้มันมากขนาดนั้นนะครับมันจะมีการใช้ในบางกรณีเท่านั้นที่อาจจะมีประโยชน์เช่นคุณอาจจะหมอไม่พร้อมอย่างเงี้ยก็อาจจะใส่เครื่อง Transmedic ไว้ก่อนแล้วก็ รอจนกระทั่งหมอมาพร้อมนะครับคนไข้พร้อมทีมพร้อมแล้วค่อยเอาไปปลูกถ่ายอันนี้ก็จะช่วยได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าใช้ในกรณีที่มันมีอวัยวะที่เราเลือกมาเนี่ยมันอาจจะคุณภาพไม่เต็ม100%แต่เราอยากจะดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ใส่เครื่อง Transmedic ไว้หรือเครื่อง Ex Vivo ไว้แล้วก็ดูว่าถ้ามันใช้ได้ดีจริงก็เอามาปลูกถ่ายให้คนไข้นะครับแต่ว่าไอ้การทำแบบเนี้ยใน10เคสจะมีโอกาสได้ใช้สักประมาณเคสเดียวเท่ากับว่าเราเสียไป9เคสประมาณนั้นแต่ว่าบางทีถ้าเราเลือกดีๆก็อาจจะได้มากกว่านั้นนะครับอืม ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะยังไม่เอามาพูดนะครับเพราะว่า Transmedic มันจะมีคนพยายามจะดูว่าจะไปเล่นหุ้นมันดีไหมได้ยินหุ้น Transmedic มาเยอะแยะไปหมดนะครับอืมนะมะเร็งระยะ4ถ้าให้คีโมแล้วมีโอกาสตายสูงไหมครับแล้วตายเพราะอะไรก็ตายเพราะตัวมะเร็งเนี่ยมันกระจายแน่นอนมะเร็งระยะที่4คือระยะสุดท้ายครับคือระยะที่ไม่มีทางหายยังไงก็ตายแน่นอนนะครับจะตายช้าตายเร็วมันอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ตายทรมานตายไม่ทรมานมันก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันยาเคมีบำบัดที่ให้ในระยะที่4เนี่ย มีจุดมุ่งหมายเพียงแค่2ข้อข้อแรกคือยื้อเวลาให้โรคมันสงบให้นานที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องกำเริบแน่นอนนะครับการที่2คือโรคมันเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยเราให้เคมีบำบัดเพื่อที่จะลดอาการทรมานบางอย่างนะครับโดยส่วนใหญ่ระยะที่4มันก็จะตายจากการที่คุณเป็นมะเร็งมันกระจายไปนั่นแหละผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าคนเป็นมะเร็งทำไมตายได้มีคลิปไปแล้วลองไปเปิดดูนะครับตอนนี้คลิปนี้ไม่ค่อยมีคนดูแล้วนะครับแต่ว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับว่าทำไมคนเป็นมะเร็งถึงตายได้นะครับ ขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่เลี้ยงขนมนะเอาลูกโป่งไปถือเล่นนะเอ่ออันนี้อะไรกินชาใบกะเพรากับชาใบหม่อนทุกวันลดน้ำตาลในเลือดได้แต่ค่าโพแทสเซียมจะสูงขึ้นจริงไหมไม่น่าใช่นะฮะอันนี้ไม่น่าใช่วิธีเลิกสเปรย์คัดจมูกไหมครับหากพวกออกซิเมทาโซลินวันนี้คุณต้องหยุดไปเลยนะเพราะถ้าคุณยิ่งใช้มันยิ่งตันนะออกซิเมทาโซลินถ้าใช้เกิน3 วันนะจมูกคุณจะยิ่งตันแหละนั้นก็ต้องรอเวลาให้มันหายเองแล้วอย่างเงี้ยนะฮะคิดว่าใครชนะฮิลลารีกับทรัมป์ผมคิดว่าทรัมป์ชนะนะฮะแต่ผมก็ไม่ชอบทรัมป์นะครับ ตั้งแต่ฉีดวัคซีนโควิดทำไมรู้สึกสุขภาพไม่ดีเลยอันนี้คิดไปเองครับ
ต้องแก้อย่างไรคุณต้องมาทำ6ข้อที่เป็นพื้นฐานคนหลายคนเดี๋ยวเนี้ยก็เป็นอะไรปุ๊บก็จะโทษวัคซีนโควิดหมดคือจริงๆอายุของคุณที่เพิ่มขึ้นการที่คุณไม่ออกกำลังกายเลยพักผ่อนก็ไม่ได้พักเพียงพออาจจะนอนไม่ตรงเวลาก็ได้เดี๋ยวนอนดึกเดี๋ยวนอนไม่ดึกนะครับอาหารก็กินแบบไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับธรรมชาติก็ไม่ได้ไปอยู่กับมันเครียดทั้งวันนะครับแล้วก็บางทีบางคนสูบบุหรี่ใช้กัญชาใช้กระท่อมใช้สารเสพติดแอลกอฮอล์อีกต่างหากอย่างเงี้ย คือไอ้ของพวกเนี้ยถ้าเราทำในอายุน้อยๆบางทีมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่คุณต้องอย่าลืมว่าคุณอายุเยอะขึ้นทุกวันนะแล้วก็ PM 2.5คุณเจออยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับประเทศไทยเนี่ยมันประเทศที่แบบอยู่ๆมันก็เป็นสีแดงสีม่วงได้ง่ายๆเลยโดยเฉพาะปลายปีเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาแล้ว PM 2.5ใช่ไหมครับแล้วคุณเจอทุกวันคุณคิดว่าร่างกายคุณจะปกติเหรอไม่มีทางปกตินะครับแต่บางคนมันชินไปแล้วชินกับ PM 2.5ซึ่งผมไม่อยากให้คนไทยชินเพราะเมื่อไหร่ที่ชินปุ๊บคุณก็จะไม่แก้ปัญหาไม่แก้ปัญหาปุ๊บคราวนี้ก็จะเอาแล้วนะ ดมไปเรื่อยๆแล้วพอมันเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งก็จะไปโทษไอ้สิ่งที่โทษง่ายที่สุดก็คือวัคซีนนะครับงั้นวิธีแก้ไขก็คือข้อแรกมันไม่ใช่วัคซีน100%เต็มนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำคือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนอนเวลาเดิมทานอาหารให้มันสมดุลไปอยู่กับธรรมชาติบ้างไม่ใช้สารเสพติดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็คบคนที่ควรคบใครที่เป็นคน toxic ก็ตัดออกจากชีวิตนะครับทำแค่เนี้ยรับรองได้ว่ามันต้องดีแน่นอนนะครับเล่นกล้ามจำเป็นต้องกินแคลอรีเท่า TDEE ไหมครับควรครับ คิดว่าเรื่องวิญญาณหรือเรื่องหลังความตายจะเกิดหลายภพหลายชาติมีจริงไหมครับอาจจะมีนะครับผมเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนโควิดดื่มกาแฟได้วันละ5แก้วตอนนี้แก้วเดียวรู้สึกวูบๆบางทีใจสั่นควรไปตรวจอะไรไหมครับไม่จำเป็นต้องตรวจครับแล้ว5แก้วนั้นก็เยอะเกินไปคุณเหลือแก้วเดียวนี่แหละดีแล้วครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดไม่เคยตรวจอะไรมาก่อนควรจะไปตรวจร่างกายประจำปีให้แน่ใจด้วยว่าไม่มีโรคอะไรที่มันซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้นะครับเอ็กซิมารักษาอย่างไรให้หายสเตียรอยด์ทาที่ผิวมากๆเป็นอันตรายไหมครับมันจะทำให้ผิวบางลงครับ ต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมเป็นเอกซิมานะบางทีก็มีสาเหตุเหมือนกันโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าคนไหนร้อนเหงื่อออกเยอะผิวเหนอะหนะเนี่ยหรือว่ามีเสื้อผ้าที่มันไปถูตรงนั้นบ่อยๆก็จะยิ่งเป็นใหญ่เลยนะครับวิธีการรักษาก็สเตียรอยด์นี่แหละหรือว่าถ้ามันสเตียรอยด์แล้วไม่หายก็จะมียาตัวที่เป็นยากดภูมิเช่นยาโปรโทปิกก็คือ Tacrolimus แบบทาเป็นยากดภูมิตัวหนึ่งแบบทานะครับถ้าอันนั้นไม่หายก็จะมีเป็นพวก chronic eczema อะไรพวกนี้อาจจะต้องใช้ยาฉีดตัวอื่นซึ่งต้องไปปรึกษาคุณหมอผิวหนังดูเนาะ กินปลาเล็กปลาน้อยได้แคลเซียมจริงไหมครับจริงครับกินประมาณไหนก็ได้เลยครับสัก10-20ตัวก็ได้เพราะว่าโดยทั่วไปคุณคงจะไม่กินตัวเดียวเนาะปลาที่คุณกินเข้าไปได้ทั้งกระดูกอะเหมือนเวลากินกับข้าวต้มมันจะมีปลาเล็กๆอะคุณกินตัวเดียวอะมันก็ไม่ใช่อย่างน้อยก็ใส่10-20ตัวอันนั้นก็พอแล้วแน่ๆนะครับแต่คุณอยากกินอยากงาดำก็ได้เนาะ มณีแดงผมตอบไปหลายวันแล้วครับมีคนถามมาหลายครั้งผมก็ตอบไปหลายครั้งนะครับดังนั้นกรุณากลับไปอ่านในแต่ละอันอย่างตอนคลิปที่ผมทำเรื่อง Stem Cell ไปเมื่อ2วันเนี้ยมีคนมาถามเรื่องมณีแดงเยอะแยะไปหมดผมก็ตอบมณีแดงไปหลายๆครั้งแล้วนะครับมณีแดงเนี่ยคือโมเลกุลชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันเอาไว้เปลี่ยนแปลงDNA ที่มันแก่ได้ให้มันย้อนกลับไปปกติได้แต่มันยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่ตอนนี้ทดลองที่ออสเตรเลียนะครับ แล้วไม่น่าจะเอามาใช้ในมนุษย์ได้เร็วๆนี้เพราะว่าถ้ามันจะเอามาใช้ในมนุษย์เนี่ยจะต้องระบุว่าเอามาใช้กับโรคอะไรนะครับถ้าจะเอามาใช้ในการชะลอวัยมันต้องมีผลการทำ clinical trial อย่างน้อยก็ต้องเฟสที่3นะครับคือมีการทดลองในคนปริมาณหมู่มากแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเอาเนี่ยไปยื่นเรื่องให้ทางอยกับทางแพทยสภาพิจารณาอีกทีว่ามันสามารถอนุมัติเอามาใช้ในกรณีนี้ได้ไหมแล้วถ้ามันใช้ได้เนี่ยก็ใช้ได้แค่กรณีนี้เท่านั้นไม่สามารถใช้ในกรณีอื่นได้นะครับเช่นบอกว่าย้อนวัยได้ นะครับมันเจอมาแล้วว่าทำงั้นได้คุณไม่สามารถเอาไปใช้ในโรคอัลไซเมอร์ได้ไม่สามารถเอามาใช้ในโรคหัวใจได้ไม่สามารถเอามาใช้ในพาร์กินสันได้ไม่เอามาใช้ในโรคมะเร็งได้เพราะว่ามันไม่มี clinical trial ในการทำในโรคพวกนั้นไงครับคุณทำ clinical trial ในอะไรคุณก็ต้องทำเอาไปใช้ในโรคนั้นเท่านั้นไม่ใช่ว่าได้ผลอันนี้ก็ไปตีว่ามันใช้ได้กับทุกโรคเหมือน stem cell เนี่ยใช้ได้กับ3ประการปลูกถ่ายไขกระดูกเลนส์กระจกตานะครับ แล้วก็ผิวหนังที่มันใช้ปลูกถ่ายผิวหนังบางกรณีเท่านั้นแต่ว่าคนเอาไปโฆษณาว่าใช้ได้กับทุกอย่างฉีดเข้าข้อเข่าหายเสื่อมฉีดเข้าผมงอกออกมานะครับเอาไว้ใช้ชะลอวัยได้เอาไว้ใช้ทำให้หัวใจมันแข็งแรงได้ทำให้เอาไว้รักษาโรคอื่นๆที่ปกติรักษาไม่ได้ด้วยทางการแพทย์ปัจจุบันพวกนี้คือมั่วซั่วเละเทะหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่มี clinical trial phase 3ดังนั้นแปลว่าถ้าคุณเอามาใช้คุณก็ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ดีด้วยยังไม่ดีมณีแดงเนี่ยกว่า ถ้าเกิดคุณจะเอามาใช้ได้แบบนั้นจริงๆผมทำนายไว้แล้วว่านะ10-20 ปีอะนะฮะ
ถึงจะได้ข้อมูลที่ครบเพียงพอที่จะสามารถจะใช้ได้จริงๆแบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเร็วกว่านั้นได้ที่แน่ๆคือไม่มีแน่ๆใน4-5ปีนี้นะครับถ้ามันออกมา4-5ปีนี้ต้องมาดูเลยว่ารายงานวิจัยเนี่ยมันดีพอหรือเปล่าที่จะบอกว่ามันใช้ในเวลานั้นนะทีนี้ต่อไปถ้าเกิดว่ามีใครถามเรื่องมณีแดงคุณก็ช่วยตอบแทนผมแล้วกันนะครับผมจะคงหลีกเลี่ยงการตอบเรื่องของมณีแดงไปเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ มีคลายฝ้าบริเวณอกอันนี้ต้องไปถามหมอผิวหนังแล้วผมตอบไม่ได้ต้องไปให้เขาดูด้วยนะครับกินยังไงให้สุขภาพดีกินอาหารครบ5หมู่หรือเปล่าครับใช่ครับกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็ให้มันสมดุลด้วยไม่ใช่ว่าคุณหนักเฉพาะของมันๆอย่างเดียวกินแต่ข้าวอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ให้เน้นเรื่องผักอันนี้จะดี Tennis Elbow ลองไปทดสอบที่ยิมเองแล้วปวดเอ่อแต่ยึดกับ reverse wrist curl แล้วดีขึ้นเป็นกล้ามเนื้อหรือหลังแขนหรือเปล่า อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ครับ Tennis Elbow มันต้องกดแล้วเจ็บตรง lateral epicondyle นะครับอืมดังนั้นคุณกด lateral epicondyle แล้วมันเจ็บเนี่ยก็น่าจะเป็น Tennis Elbow นั่นแหละครับนะอยู่ตรงเนี้ยกระดูกปุ่มเนี้ยนะอืมถ้าไม่รู้ว่า lateral epicondyle คืออะไรลองค้นในกูเกิลดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะจู่ๆก็หมดไฟทำอย่างไรดีหยุดนะครับหยุดแล้วไปเที่ยวก่อนเลยนะครับเพราะว่าแสดงว่าคุณทำงานเยอะเกินไปแล้วแหละมันก็หมดไฟได้นะฮะ ตรวจเส้นเลือดหัวใจตีบ Exercise Stress Test หรือ CTA ดีถ้าจะตรวจชัวร์ก็ต้อง CTA แน่นอนอยู่ครับ Exercise Stress Test เนี่ยก็คือมันจะไม่ได้เห็นเส้นเลือดหัวใจแต่ว่าการจะตรวจอะไรนั้นให้สอบถามหมอที่เขารักษาเพราะว่ามันจะต้องประเมินตามความเสี่ยงว่าไปอันไหนจะดีที่สุดนะครับอายุ67คิดว่าในการนอนบางครั้งตื่นแล้วไม่สดชื่นทั้งที่นอน8ชั่วโมงอยากทำ Sleep Test ใช้ CPAP ได้เลยหรือเปล่าใช้ CPAP ได้เลยจริงๆมันทำได้นะครับแต่ตอนนี้ผิดกฎหมายที่ประเทศไทยเพราะว่ากฎหมายที่ประเทศไทยจะใช้ CPAP เนี่ยต้องให้หมอมีการเซ็นถ้าหมอไม่เซ็นคุณก็ซื้อไม่ได้นะครับอย่างผมเนี่ยก็ตอนนี้ก็ขาย CPAP ให้คุณไม่ได้แล้วคุณต้องให้หมอเซ็นก่อนดังนั้นก็แปลว่าคุณต้องไปตรวจกับหมอหรือต้องมีหมอสักคนพยายามโอเคเซ็นให้คุณใช้นะครับพ่อไม่กินเหล้าสูบบุหรี่เป็นมะเร็งลำไส้เสียชีวิตแม่เป็นไวรัสบีอายุมากขึ้นเป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิตเราเป็นลูกมีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งไหมครับมีครับควรจะต้องไปตรวจด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นมะเร็งบางอย่างเนี่ยมันจะมีการตรวจ DNA ได้ว่าเอ๊ะเรามีความเสี่ยงหรือเปล่านะถ้ามียีนที่มันมีความเสี่ยงก็จะต้องมีการตรวจคัดกรองบ่อยหน่อยนะครับปวดตามข้อนิ้วมือหัวเข่าหมอว่าตรวจค่ารูมาตอยด์แล้วไม่เจอก็ดีแล้วครับเป็นหายกลับมีมาเป็นอีกอันเนี้ยควรต้องไปตรวจอะไรเพิ่มเติมไปหาหมอโรครูมาตอยด์ครับrheumatism นะครับหรือ rheumatologist พวกนี้เขาจะต้องตรวจดูว่ามันมีอย่างอื่นที่ทำให้คุณมีอาการพวกนี้หรือเปล่าเพราะบางทีก็เป็นแค่ข้อมือเสื่อมจากการใช้งานข้อมันเยอะเกินไปก็จะเป็นแบบนั้นข้อเข่าเสื่อมก็ปวดเข่าได้ไม่แปลกใจไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรครูมาตอยด์เสมอไปนะครับดังนั้นวิธีดีที่สุดก็คือกลับไปหาหมอเขาใหม่แล้วถามว่าตกลงคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรก็ปรึกษาหมอโรครูมาตอยด์นะครับเขาจะตอบคุณได้นะซื้อ CPAP กับหมอจะตรวจ Sleep Test ด้วยไหมครับก็ต้องให้หมอคนอื่นเขาสั่งตรวจครับไม่ใช่ผมสั่งเนาะ ระหว่าง Fexofenadine กับ Cetirizine ตัวไหนดีกว่าตัวที่คุณตอบสนองครับแต่ละคนตอบสนองแตกต่างกันบางคนก็ Cetirizine ดีกว่าบางคนก็ Fexofenadine ดีกว่านะครับดังนั้นคุณต้องลองดูแล้วก็คุณเจออะไรที่มันดีกว่าก็ใช้ตัวนั้นนะครับคิดยังไงกับวิจัยของนักเรียนออกซฟอร์ดที่กินไข่720ฟองตอนเดือนเฉยๆครับเพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นอะไรไปกับอันนี้เลยถ้าเกิดคุณกินแล้วจะว่าได้เป็นแบบนั้นนะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องหน้าตาเหมือนเขาใช้ชีวิตเหมือนเขาพ่อแม่เป็นพ่อดีแม่เดียวกับเขาทุกๆอย่างต้องเหมือนเขาหมดคุณถึงจะกินแล้วได้ผลเหมือนกับเขาถ้าเกิดคุณแตกต่างไปจากเขาแม้แต่นิดเดียวคุณตัวอ้วนนะครับอ่าวันๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับออกกำลังกายไม่ทำไม่ได้เรียนเก่งขนาดเขาอะไรเงี้ยผลที่คุณได้มันอาจจะไม่เหมือนเขานะครับ19ปีเพิ่มความสูงได้อีกหรือเปล่าถ้าเป็นผู้ชายน่าจะได้อยู่ครับ ถ้าทานโฟลิก6แล้วค่าเลือดกลับมาเป็นปกติไม่ขาดธาตุเหล็กแล้วก็กินหยุดโฟลิกจะกลับมาเลือดจางอีกหรือเปล่าอาจจะได้ครับคุณต้องไปทำการสำรวจก่อนว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้นได้ตั้งแต่แรกนะครับขอบคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะฮะเขียนยังไง Thick Burger ลองไปดูในช่อง Community Tab ของผมสิครับในนั้นมีสะกดไว้แล้วอันนี้รูปให้ดูแล้วฮะ CT กับ MRI ต่างกันอย่างไร CT ใช้
รังสีเอ็กซเรย์หลายๆอย่างนะครับ MRI ใช้แม่เหล็กครับข้อจำกัดอะไรในการตรวจร่างกายอืCT scan มันเร็วกว่า MRI เนี่ยมันช้ากว่าดังนั้นคนที่ต้องนอนอยู่เฉยๆนานๆ MRI เนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไรนะครับแต่ว่าภาพบางอย่างเนี่ยต้องใช้ MRI เช่นกล้ามเนื้อเนี่ย CT scan ไม่ค่อยดีนะครับตรวจไม่ค่อยได้สมองเนี่ยตัวเนื้อสมองเนี่ย MRI จะชัดเจนกว่าดังนั้นก็ต้องเลือกด้วยว่าสงสัยว่าเป็นภาวะอะไรนะครับอย่างปอดเนี่ย MRI ไม่ค่อยดีเท่าไรเพราะปอดเวลาที่เราหายใจปุ๊บภาพมันก็จะมัวๆแล้วก็จะเห็นอะไรไม่ค่อยได้เท่าไรนะครับก็จะต้องใช้ CT เป็นการรักษาการตรวจหลักนะครับ ค่า ESR เกินเกณฑ์มาเป็น23กำลังจะเป็นโรคอะไรไหมครับมันแปลว่ามีการอักเสบในร่างกายครับแต่ตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงอักเสบต้องไปสอบถามหมอที่เขาตรวจดูครับเพราะบางทีอย่างคุณหกล้มอาเป็นแผลใหญ่ ESR ก็ขึ้นได้นะครับเป็นไม่สบายอยู่บางที ESR ก็ขึ้นหรือมีโรครูมาตอยด์โรค SLE ESR ก็ขึ้นได้ก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นจากเหตุผลอะไรนะครับแผนกฉุกเฉินที่อเมริกาวุ่นวายเหมือนในหนังไหมครับวุ่นวายครับกิน Whey Protein แล้วไตไม่พังครับไม่เกี่ยวกันครับ อ่านนิยายแต่ดันไปเขียนมาเครียดเลยเฉยเลยตอนนี้หันไปทำของหวานทานก็ทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกสบายใจเนาะมีอาการไอแห้งบ่อยครั้งเป็นเพราะอะไรครับไม่สามารถตอบได้ครับคุณอาจจะแพ้อะไรเป็นโรคหอบหืดกรดไหลย้อนได้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นต้องไปตรวจนะครับประวัติแค่นี้ตอบไม่ได้นะครับผมเคยทำคลิปเรื่องไอเรื้อรังไปแล้วคุณลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับถึงจะพอบอกได้ว่าคุณเป็นโรคอะไรดื่มนมถั่วทุกวันวันละ2แก้วผิวพรรณจะสวยจริงไหมครับไม่น่าเกี่ยวกันนะครับ ขอบคุณกุหลาบจากคุณชมพูนุชนะครับแล้วก็ยันจากคุณสิริอรดานะฮะส่งมายันกับตัวไอศกรีมด้วยนะผมไม่คิดถึงอาหารไทยบ้างเหรอก็คิดเพิ่งจะกินไปเองนะครับอืมโทษของบุหรี่มือ2องอันตรายพอๆกับสูบเองเลยไหมครับใช่ครับเหมือนกันเลยอันตรายกับสูบมือ1เลยนะครับสมัยก่อนติดหรือเล่นเกมไหมครับไม่ติดครับชอบดูคนอื่นเขาเล่นเพราะผมเล่นไม่เก่งนะครับเล่นแล้วแพ้ก็เลยไม่เล่นดูคนอื่นเขาเล่นดีกว่านะ กรดไหลย้อนควรไปส่องกล้องกระเพาะอาหารเมื่อไหร่เมื่อมันไม่หายครับหรือมันเป็นนานแล้วก็บางคนมีอาการน้ำหนักลดอย่างเงี้ยคุณต้องไปตรวจนะครับแนวทางการเลี้ยงหมอให้โตมาเป็นแนวนี้แนวทางอะไรบ้างจะไปปรับใช้ไปฟังคลิปผมเลยครับลงเวลาเมื่อ3ปีก่อนนะครับว่าพ่อแม่เลี้ยงดูผมมายังไงนะครับลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับมีก้อนไขมันที่แขนโคนขาไม่เจ็บรู้สึกรำคาญจะกลายเป็นเนื้อร้ายได้ไหมครับถ้าเป็นก้อนไขมัน Lipoma เนี่ยจะไม่กลายเป็นเนื้อร้ายนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็เป็นเนื้อร้ายได้นะครับดังนั้นตอบไม่ได้นะ ไหล่ติดเสียงก๊อกแก๊กมาเวลาหมุนไหล่ข้างซ้ายทำกายภาพมาทุกวันจะหายได้ไหมครับถ้าไม่หายก็ต้องไปผ่าตัดนะครับมีแค่นี้บางคนก็หายได้นะครับคนที่ lean เห็นซิกซ์แพกตลอดเวลามันอันตรายต่อสุขภาพไหมไม่ได้อันตรายถ้าไม่ได้ lean จนเกินไปครับเหมือนกรรมกรก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขามีปัญหาทางด้านสุขภาพนี่ใช่ไหมครับ Pheochromocytoma อ่านมาได้บางคนจะมีความสูงบางช่วงความหนาฮะคืออะไรอะคุณพีพีมีความสูงบางช่วงความหนาคือบางเวลาความดันปกติ เอ่อคุณน่าจะรีบพิมพ์ไปหน่อยแล้วน่ะมันมากคือ Pheochromocytoma ความดันมันจะปกติได้บางช่วงก็สูงได้ก็ถูกต้องแบบนั้นนะครับก้อนกลางมีโอกาสที่จะพลาดได้ไหมไม่ได้ครับมันจะเห็นอยู่ดีนะครับยังไงก็จะเห็นแต่ถ้าก้อนเล็กเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่เห็นได้อันนั้นก็ต้องไปตรวจฮอร์โมนนะครับรู้สึกตื่นมาแล้วมึนหัวบางวันก็ตื่นเหมือนนอนไม่พอนะครับขึ้นไปนอนก็นอนไม่หลับเป็นไวท์ทองหรือไปตรวจการนอนดีครับไปตรวจการนอนก่อนเลยครับ PM 2.5สะสมมากๆเสี่ยงโรคใดบ้างอันเนี้ยต้องไปฟังคลิป PM 2.5ผมเลยนะครับมันมีทั้งโรคสมองโรคหัวใจโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันโรคไตเสื่อมนะครับโรคหลอดเลือดมีปัญหาโอ้โฮมหาศาลมากมายนะครับโรคปอดโรคหลอดลมโรคภูมิแพ้นะครับมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับคลิปวิญญาณผมชื่อคลิปว่าอะไรจำไม่ได้ครับคุณต้องไปสืบสอบถามหาเอาเองนะครับ เจอในทวิตว่าสารสีเหลืองส้มในชาสีส้มทั้งหลายเขาบอกว่าชื่อ Yellow Sunset เป็นสารก่อมะเร็งจริงไหมครับตอบไม่ได้ครับผมไม่เคยเจอสารชื่อนี้มาก่อนนะครับดังนั้นผมเฉยๆไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงด้วยซ้ำไปถ้ายิ่งไปอ่านจากทวิตยิ่งไม่น่าเชื่อถือใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดว่าคนที่ออกมาพูดเป็นแพทยสภาผมจะถือว่าคุณเชื่อได้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่แพทยสภาหรือแพทยสภาไม่ออกมาพูดช่างมันนะครับอย่าไปสนใจ
การที่เราซ้อมทุกวันจึงเก่งขึ้นได้ครับมันทำบ่อยๆทำให้สมองของเราเนี่ยเกิดการสร้าง synapse เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เวลาเรามี synapse เพิ่มมากขึ้นเนี่ยความสามารถของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นเราทำในสิ่งที่เราทำบ่อยๆก็จะเก่งขึ้นได้ครับ synapse คืออะไรต้องลองไปหาในกูเกิลดูนะครับคุณจะได้เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ แมสที่ขายในเซเว่นบอกว่าการ PM 2.5ได้กันจริงหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้ครับก็คุณต้องไปดูว่ามี NIOSH เท่าไหร่ถ้ามันมีการรับรองจาก NIOSH แล้วก็ไม่ใช่ N95 แล้วบอกกัน PM 2.5ได้คือน่าจะโดนหลอกลวงนะครับคุณต้องไปอ่านให้ละเอียดเลยว่ามันเขียนว่าอะไรเพราะผมก็ไม่ได้รู้จักแมสทุกยี่ห้อดังนั้นคุณต้องไปดูสเปคของมันว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับตรวจเจอไขมันในเลือดสูงที่ปกติไม่ค่อยทานอาหารมันนั่นหนัก61กิโลกรัมนะครับก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับถ้ามันออกแล้วมันยังไม่ลงก็อาจจะเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ก็ได้นะ จมูกคดเกือบดันไปอีกข้างหนึ่งอีกข้างปกติหายใจได้ตลอดมีผลทำให้เหนื่อยมากไหมครับถ้าหายใจทางจมูกก็อาจจะเกี่ยวข้องกันครับแต่มันไม่ควรจะเหนื่อยง่ายอย่างมีนัยสำคัญถ้าเกิดว่าคุณหายใจทางปากตอนคุณวิ่งแล้วคุณยังเหนื่อยเนี่ยจะมีอย่างอื่นแล้วแหละนะฮะถ้ากังวลก็ไปตรวจนะครับคุณคริสวันนี้สังเกตว่ามีคนถามเรื่องจมูกคดมา3-4คนแล้วดังนั้นพวกคุณทั้งหมดเนี่ยที่มีจมูกคดแล้วสงสัยอะไรนะไปตรวจเลยให้แน่ใจว่าไม่เป็นอะไรก่อนนะครับ ผู้ป่วยเป็น stroke ถ้าสามารถคุมอาหารจะได้ไหมหยุดยาสเตตินได้ไหมครับไม่ได้ครับถ้าหยุดยาสเตตินเมื่อไหร่โอกาสในการเป็น stroke ซ้ำสูงมากนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะผมให้คุณเลือกเอาเองนะฮะถ้าเกิดว่าคุณหยุดแล้วค่า LDL ของคุณเนี่ยมันอยู่ที่50เนี่ยโอเคน่าจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่มันสูงกว่า50แบบเช่น60 70 80 90ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยอันนี้มีปัญหาละเพราะว่าถ้าเป็น stroke ผมจะให้เป้าหมายของ LDL เนี่ยต่ำกว่า70เสมอต่ำกว่า70เสมอด้วยนะฮะถ้ามันสูงกว่านั้นผมจะบอกว่าไม่ได้แล้วมันมีปัญหานะฮะ ทานน้ำเย็นและไอเกี่ยวกันไหมครับบางคนเป็นบางคนไม่เป็นครับสำหรับผมทานแล้วไม่ไอนะฮะขอบคุณกุหลาบจากพี่แอลนะครับแล้วก็คุณมิวมณีรัตน์ส่งยันมาให้นะฮะตัดชิ้นเนื้อที่ต่อมน้ำลายตรวจ IgG4 ต้องตัดเยอะกรีดแผลเยอะไหมครับไม่จำเป็นต้องเยอะก็ได้เล็กๆก็พอแล้วฮะสอบถามหมอที่เขาตรวจดูดีกว่านะฮะไฮเปอร์ไทรอยด์ต้องออกกำลังกายยังไงครับออกได้ตามปกติถ้าเกิดว่าคุณคุมอาการมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นต้องรักษาคุมอาการให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปออกกำลังกายนะครับ รู้จักสนใจแต่เพราะมณีแดงเขียวแสงมรกตมณีแดงแบบนั้นไม่สนใจแล้วแต่ละกันเนาะมีอะไรที่อร่อยกว่าข้าวขาวไหมครับผมว่าเยอะนะเช่นส้มตำก็อร่อยกว่านะครับส้มตำหมูปิ้งข้าวเหนียวแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยอ่าชานมไข่มุกนะครับก๋วยจั๊บมันก็อร่อยกว่าตั้งเยอะตั้งแยะนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยขอบคุณคุณเต้เจรวัฒน์นะครับส่งฟิงเกอร์ฮาร์ตมาให้นะฮะ แล้วก็คุณ All Clothes Fashion ส่งกุหลาบมาเนาะบางครั้งมีนิ่วทอนซิลกังวลเรื่องกลิ่นไปผ่าตัดจะหายขาดไหมครับหายขาดครับมะเร็งกรรมพันธุ์ในข้อมูลที่พบมามีอะไรบ้างครับมีวิธีเลี่ยงในการลดการเกิดมะเร็งไหมครับทำอะไรไม่ได้ถ้าเป็นมะเร็งกรรมพันธุ์ยังไงมันจะเกิดมันก็จะเกิดนะครับเช่น BRCA เกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ MSH1 อะไรพวกนี้ก็จะมีในพวกมะเร็งMLH MSH พวกนี้ก็จะเป็นพวกมะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างเงี้ย AFP ก็มะเร็งตับมะเร็งอัณฑะบางชนิดอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันมีความผิดปกติทางยีนพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้นะครับที่พอจะทำได้ก็คือถ้าเราตรวจเจอยีนพวกนี้ก็ต้องไปตรวจอยู่เรื่อยๆนะครับบางทีก็ต้องทำการผ่าตัดดักมันไว้ก่อนเช่นเป็น BRCA positive เนี่ยต้องตัดเต้านมทิ้งบางอันก็ต้องตัดรังไข่ทิ้งไปด้วยนะไม่งั้นก็มีโอกาสจะเป็นมะเร็งขึ้นมาสักช่วงหนึ่งถ้าไม่ทำการตัดตั้งแต่แรกก่อนที่มันจะเป็นก็ต้องไปตรวจบ่อยๆนะฮะเรื่องนี้ก็ต้องไปปรึกษาหมอที่เขาตรวจเจอแล้วกันว่าเขาจะต้องบ่อยแค่ไหนความเสี่ยงของคุณสูงแค่ไหนนะครับที่เหลือทำ6ประการที่ผมสอนไว้เสมอนะเป็นพื้นฐานกินยาลดคอเลสเตอรอลปวดตามร่างกายควรเปลี่ยนยาไหมครับควรเปลี่ยนยาครับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์มีรางวัลอื่นที่ได้รับการยอมรับอีกไหมครับมีครับเอ่อประชุม2ชั่วโมงแล้วคิดว่าน่าจะกลับมาตอนที่ไลฟ์จบแล้วผมก็ว่างั้นเหมือนกันนอนหลับเดี๋ยวว่าจะนอนเผื่อแล้วกันนะฮะเงินเดือนออกจะมาช่วยสนับสนุนก็ขอบคุณมากนะครับคุณเทนเทน e o s โ o ฟิลขึ้นมา9คนกินยาถ่ายพยาธิใช่ไหมครับตอบเหมือนคนเมื่อกี้ครับนะให้ย้อนกลับไปฟังตอนแรกมีคนถามว่า eosinophil 12ต้องทำยังไงบ้างนะครับ
มันต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมมันสูงก่อนถ้ามันเป็นพยาธิก็ควรจะกินนะครับถ้ามันไม่ใช่พยาธิก็ไม่ควรกินครับถ้าจำไม่ได้ว่าผมตอบรายละเอียดอะไรไปแล้วบ้างให้ย้อนไปหาดูนะครับผมตอบจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอบไปตอนนาทีที่เท่าไรนะครับไลฟ์ที่แล้วหรือไลฟ์นี้นะครับเพราะว่ามี2ไลฟ์ซึ่งวันนี้มี2ไลฟ์ไลฟ์หนึ่งมันหลุดไปก็เลยเข้ามาใหม่นะครับขอบคุณคุณชินนะครับที่สนับสนุนมานะ ก่อนเข้าผ่าตัดหมอถามว่ากินมีน้ำมันปลาอยู่ไหมสงสัยว่าน้ำมันเป็นผลอะไรกับการผ่าตัดทำให้เลือดออกง่ายครับน้ำมันปลาเนี่ยแต่ไม่ใช่น้ำมันตับปลานะต้องเป็นน้ำมันปลานะคุณเพียวน้ำมันตับปลาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าน้ำมันปลาเนี่ยมีนะครับกินยาลดความดันสูงแล้วมีอาการปลายนิ้วชาตอนเช้าอันนั้นอาจจะไม่ใช่ยาแล้วครับน่าจะเป็นเหตุผลอื่นต้องลองไปตรวจดูนะครับมีความเครียดก็ต้องเผาผลาญให้เร็วที่สุดดีแล้วนะครับ โรค Sarcoidosis ประเทศไทยไม่ค่อยเจอมันเป็นการอักเสบที่เราไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นได้เวลาที่พวกนี้มันเป็นขึ้นมาเนี่ยอาการมีได้หลากหลายสาเหตุนะครับหลากหลายอาการแสดงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในปอดนะก็คือมีต่อมน้ำเหลืองในปอดโตนะครับเราไปตัดต่อมน้ำเหลืองพวกนี้มาดูเนี่ยก็จะมีลักษณะอันหนึ่งที่เราเรียกว่า non-caseating granuloma เนี่ยอยู่ในนั้นนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเป็น Sarcoid ได้ก็จะมีต่อมน้ำลายโตได้ต่อมน้ำตาโตได้นะครับหรือบางทีเป็นผิวก็จะเป็นผิวที่มันผิดปกติได้นะครับโดยเฉพาะคนที่ไปสักมาหรือใส่ซิลิโคนในนมอะไรเงี้ยก็จะมีผิวที่มันขรุขระแล้วไปเจาะออกมาก็จะเจอเนี่ย non-caseating granuloma นะครับหรือบางคนถ้าไปเป็น Sarcoid ก็อาจจะขึ้นไปที่สมองก็ได้นะมันเป็นโรคเบาจืดขึ้นมาก็ได้นะหรือว่ามีอาการมองผิดปกติจากตัวก้อน Sarcoid ไปกดตามที่ต่างๆได้อาการ Sarcoid ในแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสักคนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เจอเนี่ยเหมือนกันก็คือเจอในปอดเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับต่อให้ปอดปกติเนี่ยนะก็เป็น Sarcoid ได้อยู่ดีนะไม่ได้แปลว่าคุณไม่เป็น Sarcoid นะครับ วิธีการรักษาเนี่ยก็มักจะมีการตรวจวิธีอื่นก็จะมีการตรวจACE level ACE นะครับมันเป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่งนะครับแล้วคนที่เป็น Sarcoid เนี่ยจะมีแคลเซียมสูงในร่างกายได้จากการที่มันมีการสร้างวิตามินดีผิดปกตินะครับพวกเนี้ยก็จะทำให้มีการดูดซึมแคลเซียมเพิ่มมาในร่างกายได้ก็จะมีอาการต่างๆได้เช่นแบบบางคนก็อาจจะท้องผูกนะครับมีเสียน้ำเยอะอะไรเงี้ยปัสสาวะเยอะอะไรเงี้ยมีหลายๆอย่างที่เราต้องดูนะครับแล้วพวกนี้ห้ามกินวิตามินดีเสริมเด็ดขาดไม่งั้นจะยิ่งเป็นปัญหาพวกนี้ขึ้นมาใหญ่นะครับการรักษาก็จะใช้สเตียรอยด์เป็นหลักนะฮะสเตียรอยด์ไม่หายก็จะต้องใช้กลุ่ม anti TNF นะอืมเช่นยา infliximab นะครับ etanercept ในพวกนี้เป็นต้น adalimumab เป็นต้นนะฮะแต่พวกนั้นไปให้หมอที่เขาเชี่ยวชาญเป็นคนตรวจรักษาดีกว่าเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณแนนเนี่ยคุณเป็นนิสิตนักศึกษาแพทย์ผมอยากให้คุณไปรู้จักคำหนึ่งชื่อ QIME ไม่ใช่ควายนะ QIME Cyst Bug Test นะครับเพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นตัวที่สามารถตรวจสาคอยได้อย่างชัดเจนนะเขามีการสกัดสารตัวหนึ่งเอาไปตรวจที่ผิวหนังนะฮะตัวนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องไปดูด้วยนะวิตามินซีไม่สามารถแก้โรคภูมิแพ้ได้นะครับ หนังสือมีเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า PM 2.5อย่างละเอียดเลยใช่ฮะต้องไปอ่านในนั้นดูนะครับการมองเห็นไม่ชัดเหมือนเดิมตรวจสายตาแล้วปกติต้องไปตรวจอะไรต้องไปหาหมอตาแล้วให้เขาตรวจดูว่าลานสายตาอย่างอื่นมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าสายตาอาจจะปกติแต่ว่าลานสายตาอาจจะผิดปกติได้นะครับไอซ์บาสควรทำก่อนหรือหลังวิ่งทำหลังวิ่งครับตอนนี้ร่างกายที่ชอบมีผื่นแดงๆเป็นหายอากาศร้อนบางทีก็เป็นเองภูมิตกมีวิธีรักษาอย่างไรต้องไปหาก่อนว่าผื่นที่มันเป็นน่ะ มันเป็นผื่นที่ชื่อว่าอะไรครับถ้ารู้ชื่อก็สามารถที่จะบอกได้ว่าต้องทำยังไงกับมันนะถ้ายังไม่รู้ชื่อเนี่ยไปตรวจก่อนนะฮะขอบคุณคุณ BK นะครับที่สนับสนุนมานะเอาลูกโป่งไปถือเล่นsleep apnea เริ่มมีความดันสูงทำยังไงครับรักษาอะไรครับใช้ CPAP เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นมาเองนะฮะเห็นข่าวถ้าเข้าตาในป่ามีวิธีแนะนำเบื้องต้นหน่อยไม่ต้องทำอะไรครับอันนี้ต้องไปหาหมอให้เขาเอาออกให้คุณเอาออกเองไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับผมทานครีาตินยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วครับเพราะตอนนี้จะเลิกทานแล้วนะฮะ อืม CPAP Machine กลับไปใช้ที่เมืองไทยด้วยไหมครับมีครับเอามาด้วยนะครับทำไมไม่ควรกิน NSAID หลังเล่นเวตครับไม่มีความจำเป็นจะต้องเชื่อคำนี้นะครับคุณกิน NSAID หลังเล่นเวตได้ถ้าเกิดคุณมีอาการปวดนะครับไม่ได้ห้ามกินนะครับแล้วมันก็ไม่มีข้อเสียอะไรด้วยนะไม่ได้เกี่ยวถ้ามันมีข้อเสียก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเล่นเวตครับนะฮะสามารถกินได้ถ้ามันปวดนะตรวจหัวใจแบบวิ่งสายพานมาแต่วิ่งไม่ถึง150เป็นตะคริวเลยหยุดวิ่งก่อนแต่หมอตรวจก็เลยบอกว่าผลออกมาปกติก็ดีแล้วล่ะครับเนาะ ศึกษาเรียนเพิ่มเติมสายแพทย์ได้อยู่ไหม
คิดว่าทีนี้ต้องเรียนสักครั้งมันเรียนเองก็ได้ครับมันอ่านเองไปได้เรื่อยๆได้นะครับตอนนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ Rosie ก็อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็เดี๋ยวเราก็ดูมันเรื่อยๆนะคนที่เคยสักมาบริจาคโลหิตไม่ได้เหรอครับเหตุผลก็อาจจะมีโรคที่ติดมาจากการสักก็ได้เช่น HIV Hepatitis C อะไรพวกเนี้ยซึ่งเขาไม่ได้ตรวจเสมอนะครับเวลาที่คุณไปบริจาคเลือดดังนั้นเขาก็จะป้องกันไว้ก่อนนะครับ ถ้าอยากแก่ตายแบบไม่อยากติดเตียงและตายแบบชราภาพตามอายุมีแนวทางอย่างไรบ้างทำ6ข้อที่เมื่อกี้ผมบอกไว้นะถ้าไม่รู้ว่า6ข้อคืออะไรก็ถามคนในไลฟ์นี่แล้วกันนะครับคุณต้องทำอย่างนั้นให้ได้แล้วต้องมีสติที่มันสมบูรณ์แข็งแรงต้องเข้าใจวิธีในการแก้ไขความเครียดแล้วก็จัดการกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาเป็นปัญหาทางด้านจิตใจของเราถ้าคนเราอยากตายไม่ทรมานก็ต้องมีสติที่ดีเสียก่อนถ้าสติของเราไม่ดีแล้วก็นะตายทรมานเสมอนะครับเวย์อะไรที่ผมกินก็ Gold Standard นะครับอืม ขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมาเราเอาแสงไปให้แล้วกันนี่นะต้องหาติ๊กเบอร์เกอร์สแมชมากินลองไปดูนะครับที่เอ็มสเฟียร์ตอนนี้ยังมีอยู่นะฮะรู้สึกเหมือนมีแมลงมาไต่ในปลายจมูกอยู่ตลอดโชบหน้าชิวชงฝุ่นเยอะวันนี้เรียกภูมิแพ้หรือเปล่าน่าจะใช่ภูมิแพ้นี่แหละครับมันไม่ใช่แมลงหรอกฮะแนวทางในการเลือกเวย์มากินมีไหมครับมีครับเคยทำคลิปไปแล้วด้วยผมกินเวย์ยังไงเลือกยังไงลองไปหาในนั้นดูนะฮะกระดูกหักกับมีโรคไตระยะที่2กินแคลเซียมวิตามินดีได้ไหมครับได้ครับ อายุ16เป็น SVT ควรผ่าตัดไหมครับไม่ควรผ่าตัดนะครับปกติ SVT ไม่ต้องผ่าตัดอยู่แล้วมันมีแค่การใช้ยาหรือไม่ฉะนั้นก็จะต้องเป็นการจี้ไฟฟ้านะครับไม่ต้องผ่าตัดนะครับใส่ CPAP อยู่แต่ยังสูงงั้นก็ต้องใช้ยาลดความดันแล้วนะครับเพราะถ้าใช้ CPAP มันควรจะลงเลยนะครับที่สำคัญคือคุณต้องแน่ใจว่าคุณใส่ CPAP ได้นานพอนะคือนอนได้ทั้งคืนแล้วก็ค่า AHI ของคุณต่ำกว่า5แล้วถ้า AHI ต่ำกว่า5ใส่ได้ทั้งคืนใส่ทุกวันแล้วความดันยังสูงเนี่ยอันนั้นแปลว่าต้องใช้ยาแล้วล่ะครับนะ โอเคเรียบร้อยครบเสร็จแล้วนะครับตอบคำถามเรียบร้อยแล้วงั้นเราก็จะแค่นี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวเราไปแล้วนะแพ้หลายตัวควรตรวจหาการแพ้อะไรครับไม่ต้องตรวจเป็นพิเศษครับนะเวลาที่เราไปหาหมอเนี่ยแต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณแพ้ยานะไม่ใช่ผลข้างเคียงของยานะครับบางคนแพ้ยาก็คิดว่ามันเป็นการแพ้ซึ่งจริงๆกลายเป็นผลข้างเคียงก็ได้ผลข้างเคียงเช่นกินแล้วปวดท้องกินแล้วเมื่อยตามตัวกินแล้วมันรู้สึกมึนหัวพวกนี้ไม่ใช่แพ้นะครับมันเป็นผลข้างเคียงซึ่งแปลว่าคุณใช้ยาได้แต่อาจจะต้องมีการปรับยาเท่านั้นเองแพ้นี่คือมีผื่นขึ้นตามตัวหายใจไม่ออกเลยนะครับหน้าบวมปากบวมอย่างงั้นคือแพ้นะครับไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอะไรเป็นพิเศษนะครับก็ลองไปหาหมอที่เขารักษาดูแล้วก็ลองถามดูว่าของคุณต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับอืม โอเควันนี้ก็ตอบเท่านี้พอแล้วนะครับใครถามคำถามมาตอนสุดท้ายเนี่ยไปถามผมวันอื่นแล้วกันนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ